วากขาโตภะคะวะโตธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิธัมมังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะคะนะมะการันเตวะพุทธานุสตินยัญจกะโรมะเสยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโฆปะนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัตโตอะปุคคโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารันทสัมปันโนสุขโตโลกวิโชอานุตตโรปุริสธรรมสหลาติสัตตาเทวมนุษย์สหนังพุทโธภะคะวะติธัมมังพุทธาภิกขิติงกะโรมะเสยพุทธวาระหันตวรตาภิกขุนาภิยุตโตพุทธาภิญาณกรุณาอิสัมมาคัตโตโกเทสิโยสุชนะตังกัมมะรังวสุโรวันตามหังกัมมะระนังติรสาจิเนนทังพุทโธโยสัพพมานินังสารนังเทวมุตตมังปัฏฐมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนังพุทธาสาหันจามิทาโสมุตโตเมสาวิกิสโรพุทโธโลกัสสะตาตาจาวิตาตาจาหิตาสะเมพุทโธสาหังนิยาเตมิสริรันติวิทันติทังวันทันโตหังจาริสามิพุทธาเสวะสุโพธิตังนัตถิเมตระนังอัญญังพุทโธเมตระนังวรังเอเตนะสัจวัตเตนะวันไตยังกัตถสาสเนพุทธังเมวันนะมาเนนะยังปุญญังวสุตังหิตาตาเปปิอันตรายาเมมะเหสุกัสสะเตจะสาทานเยนะวาจายวะเทตสาวะพุทเทกุกัมมังปะกตังมะยายังพุทโธปฏิคันหาตุอาเทยันตังอาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเทธัมมังธัมมานุสตินยังกะโรมะเสยภวะภะโตภะคะวะโตธัมโมอันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญโกปัจจตังเมทิตาโกวิญโยเทเสทยังธัมมาภิกขิติงกะโรมะเสยภวะคะตาตาภิกขุนโยภวะเสนะสายโยโยมะกัปปะกัปปริยัตติวิโมกขเปโตธัมโมกุโรภ
ตนาสัตตาริธาเรวันตมหังกามหารังวรธรรมเมตังธัมโมโยอาภัพปานินังสารนังเทวมุตตมังทุติยานุสติทานังวันดาเมตังเสเรธรรมาสาหันจามิตาโตธรรมโมเมตาวิกิสโรธรรมโมโลกัสสะตาตาจาวิตาตาจาหิตาสะเมธรรมสาหังนิยาเตมิสรินันเจวิทันจิตังวันตันโตหังจริสวามิพุมโมเสวะสุธรรมตังนาคิเมสรนังอัญญังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะวันไตยังตันตุสาสเนธัมมังเมวันนะมาเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทาอาเปปิอันตรายาเมมหิสุอาสเตจัสสะอาเยนะวาจายวะเจตสาวะธัมเมกุกัมมังปะปะตังมยายังธัมโมปะฏิคันหาตุอาเทียนตังอรันตะเรสังวริตุวัฏธัมเมธรรมยังสังขานุสตินยังกะโรมาเสยตุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจันตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุคคาราเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะเตธรรมยังสังฆาปิจิทิงคาโรมาเสยสัทธามัจโชสุปฏิปันติคุณาทิยโตโยนามิโตอริยปุคคลสังฆเสโตทิลานิธรรมปวาราสยกายจิตโตวันธามหังตัมมริยานาคนังสุสุตังสังโฆโยสัพพปานินังสารนังเทวมุตตมังตติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนังสังฆาสาจามิตาโตวะสังโฆเมตาวิกิสโรสังโฆทุกขัสสะตาตาจาวิตาตาจาหิตาสะเมสังฆาสาหังนิยาเตมิสริลันเทวิทันจิตังวันตันโตหังจริสามิสังฆาสปฏิปันนตังนัตถิเมกรณังอัญญังสังโฆกรณังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะวันไทยังตันตุสาสเนสังฆังเบวันนะมาเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมหิสุอาสเตจัสสะอาเยนะวาจายวะเจตสาวะอังเทกุกัมมังปะปะตังมยายังอังโคปะฏิคันหาตุอาเทียนตังอ
อรันตเรสังวริตุวสังเคหรินตัวนาเมตังสะเมตาพระทันตาอาเวกิตาจิตาปริตังพระนันตุสังเคกาเมจารุเปคิริสิขารตะเตจันตาริเควิมาเนเอเประเทจักขาเมตรุวันนาคาเนอารามเมวัตุมิเกนเตโอมาจายันตุเทวาชารถาราวิสเมยักขะกันทปนาคาเททันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนาคาโลอายัมพะทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมพะทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมพะทันตาหน้า53นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิโยตะคุมาโมหะมะลาปะกันโทสัมมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมสยันโตปาเปสิเขมังจนะตังวิยังพุทธวรันตังศิรสานะมามิโลกาสนะตวินัยกันจตันเตสะสะเตยสิทธิโหตุสัพพะอาระยาจาวินาสเมนตุธรรมโมสัจโจโยวิยตาสัสสะตุตาเตสิโรกาสวิสุทธิมะอังนิยานิโกอัมมัตรัสสะทาริสะตาวะโหสันติกโรสุติโนธัมมังวระตังศิรสานะมามิโมหะปัตตะตังอุปสันตตังทันเตชะสังกายเสติโหตุสัพพะอาระยาจาวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโพโยโลกาสปะมุปปกิเรสเตตาอันโตสยะอันตินิโยชะโกยัสวะคาตาตัมมังวิติตังกโรติสังฆังวะระตังศิรสะนะมามิ
ตานุโปทังสมสิรติติงตันเตสัจชัยสิทธิทุสาพันตระยาจาวินสเมนโตนะนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะอะมะเหสิโนนะโมโอตตมะธัมมัสสะสวะคะตะเสวะนิตานะโมมหาสัพพะสาปิวิสุทธาสิรติติโนนะโมโอมะจายะราตาสารตนันตายาสัสสะตุกะนะโมโอมะกะเอตาสัตตาสาวะโอตายานสัพพินะโมกะเวนะวิคาสันตุปัฏฐวานะโมกาลานุวาเวนะ นะ สุวัตติ ติ โห โห น น ตุ ตุ สั สั พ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  ะ ะ ทา ทา นะ นะ โม โม กาก า รา รา ส ส เต เตเจนะเวเดเมโหเมเตชวา พหูเทวมนุสาจามะปารานิอาจินตายงอากังขมานาโสตนะโรหิมะปารโมตตมังอเสวนาจะปาลานังวันทิตานะจะเสวนาปุตตาจะโพชนิยานังเอตัมมังปารโมตตมังปฏิรูปปเทสวะโสจะบุเป จักตาปุญญาตาอันตสัมมาปณิติจะเอตัมมังคารมวนตมังปะอุสานจันจะเสปันจะวินโยจะสุเสกโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารมวนตมังมาตาปิโตปัต นัง ปวัตตาธาราสสังฆโหอนากุลาจะกรรมันตาเอตัมมังคารมวนตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสัง โห อนาวัตชานิกามมานิเอตัมมังคารมวน ตมังอารติวิรติปา ปามาชปานาจะสัญญโมอาปมาโตจะธรรมเมโสเอตัมมังคารมวนตมัง คารโว จะนิวาโตจะสันโตเตจะกตัญยุตังกาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังคารมวนตมัง ขันติ จะสวาจาสตาสัมมนานันจะทัสสนังกาเรนะธรรมาสากาจาเอตัมมังคารมวนตมัง ตะโพ จะพรหมจริยานจะอริยสัจญาณทัสสนังเนมพานสานจิกิริยาจะเอตัมมังคารมวนตมัง เอตโรก ก ะ ธรรม เม เม หิ หิ เจ เจ ตั ตั ง งยาสนกรรมปฏิอโศกังวิราชันเทมังเอตัมมังคารมวนตมัง เอตติสานิกาต ต วาว า นา นาสาภาธรรมปราชิตาสาพานสะโทเทงตานจันติตันเตยสังมังคารมวนตมันเต 58ยานิทัพปุตานิสัมมาคาตานิอุมานิวายานิวะอันตะเรเขสะเปวะโมตุมนาภวันตุอัสสปิสากาสสุนันตุปาสิตัสมาหิภูตานิสาเมทัสสะเปเมตังกโรติมาโนสิยาปัจจายติวาจารันโตจารันติเยปริตัสมาหิเนรังกัตตาปมัตตายังเกณฑ์จิเวตังอิตวาหุรังวาสาเก ตัวยังรัตนังป ปา เน นิ ตั ตั ง งเอ
นะสะเตนะสวัสติโหตุขยังวิราคั ตังอมตังปะเนตังยะถาสักขะสังกยมุนีสัมมาหิตานะเตนะธรรมเมนะสัมมาทิเกณติอิธัมปิธัมเม รัตนัง ปะ ปะ เน เน ตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยัมปุตตะเสโทปริวันนะเยสุเตสัมมาทิมานันตริกัญญมาหุสัมมาทินาเตนะสัมโมนะเวท อติธัม เป ปิ ธร ธั ร ม มเมรัตนังปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุกราอัตตสตังปัสสัทธาจัตตาเรเอ นิโย โย คา คา เน เน ห ห อ อน น เต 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 ทา ทาง เก เก นาน าย ย ยา สุ สุ ข ขตา ตา สา สา สาว ะ ก กา เอ เอ เต เต ตุ ตุ เต ติน นา นา นิ นิ ม ม หา หา ป ป รา รา นิ นิ อิ อิ ตั ตั ม มปิสังเกรัตนัง ปะ ปะ เน เน ตังเอ เอ เต เต นะ นะ สั สั จ จ เจ เจ นะ นะ สุ สุ วั วั ต ต ติ ติ โห โห ตุ ตุ เย เย สุ สุ ป ป ยุ ยุ ต ต ตา ตาม ม ม นะ นัสสาทา อัน น เน เน นา นา เน เน กามิโนโคตมัสสาสนัมหิ เต ปฏิปตา อมตังเวทายหารันดาโมทาเนปุเตโคนจัมมานาอิตัมปิสังเกรัตนังปะเนตังเอ เรนะสั สั จ จ เจ เจ นะ นะ ส ส วั วั ส ส ติ ติ โห โห ตุ ตุ ยาย า ทิ ทิ ตา ตา เค เค โร โร ปั ปั ท ท เว เว ง ง สิ สิ โต โต ส ส ยาย า จ จ โต โต ปิ ปิ วะ วะ เต เต ปิ ปิ อา อา สั สั ม ม ปะ ปะกามปิ ปิ โย โย ต ต ถา ทุบมัง สาปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิธัมปิสังเครัตนังปะเนตังเอเต นะสะเจนะ ส ส วั วั ส ส ดิ ดิ ห ห อ อน น โต โต เย เย อ อ ริ ริ ย ย สั สั จ จ จา จา นิ นิ วิ วิ บา บาว ว ยั ยั น นติคำเอ เอ รั รั ป ป มั มัน น เย เย นะ นะ สุ สุ เต เต สิ สิ ตา ตา นิ นิ กิ กิ น น จา จา ติ ติ โห โห น น ติ ตุ โพ โพ สา สา ป ป ะ ะ มั มัน น ตา นะ นะ เต เต ภ ภะ วะ วัง อา อา ต ต ม ม มา มา ทิ ทิ ยั ยั น น ติ ติ อิ อิ ธั ธั ม ม ปิ ปิ สั สั ง ง เค เค รัตนังมะนิเอเรนะสะเจนะสุวัตติโหนตสหวะสัทธาสนะสัมปทายตยาสุธรรม มาจหิตาภวันติสากไกยเตติเวกิเกติตันจะสีลาปะตังวาปิยะหัต ติกินกิจตุห หา ปา ปาเยหิ อิ จ จ วิ วิ ป ป ม ม วนโตจะชาพิธานานิอัปปะโภกา อิตัม ชามปิสังเครัตนังปะเนตังเอเตนะสานเจนะสวัสติโหตุกิจจาปิโส ตัมมัง กะ การ รา า ติ ติ ปาปะกังกายเยนะจะจายะอุตเตตสาวาอภาโพโสป ตา ฏิ สัพปติ จั จั ต ต ถา ตาย ะ ยะ อภาปตาเทส สัพ ปะ พสัต สวัตตาอิธามปิสังเครัตนังปะเนตังเอเตนะสานเจนะโสเทหอตวันนาปะขอเพยะถาพรสิสังเคเกมานามาเสปัตมัสสมิง อิเม ตถาปะมังธรรมวรังอเทส สยิธรรมบิพุเตรัตนังปณิตังเอนะ นา สั สา จ นเจนะสวัสติโห ตุ ตุ วโรวรัญยู วรโทวราหารออนุตตรธรรมวรังอเทสยิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเต นะสะเอนะ ส ส วั วั ส ส ดิ ดิ ห ห อ อน น ต ต เขนังโบราณนังนาวังนาติสัมภวังเวราตจิตตายติแกภวาสมิงเต ขีนะเป เปจาอเวรนติทันตาเนพันติเตลายทายามปฏิโภอิดัมปิสังเครัตนังปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยาเนตะโพตาเนสมาคตาเนปุมมาเนวายานิ นิวะอันต ตะ ริ ริ ก เก เก ต ต ถา ถา ค ค ตังเทวมนุสสะโพธิตังพุทธังนามาสามาสวัสดิโหตุยาเน ตะปูตานิสัมมา ค ค ตา ตา เน นิ ภ ภ ุ ม มมาเนวาย า า นิ นิ วะ วะ อั อั น น ต ต ริ ริ ก เก เก ต ต ถา ถา ค ค ตั ตั ง ง เท เท ว ว ม ม นุส สั สะ พ โพ โพ ธิ ธิ ตั ตั ง ง สั สั ม ม มั มั ง งนัมมะ
สามาสุวาติโหตุยานิทัพพวตานิสมากตานิบุมมานิวายานิวะอันตริเขตถคตังเทวมนุสสะบุจิตังสังฆังนามัสสามาสุวาติโหตุกรณียมัตตกุสเรนยันตังสันสังปะทานอภิสเมจะสังโฆอุโชจะสุโชจะสุวัจโจจะสมุตโตอนัตติมาเนสันตุสะจะสุปโลจะอาปะเกตโยจะสันละหุกวัตติสันตินทริโยจะนิปะโกจะอาปะกัปโอกุเลสุอนันุกิโตนาจะโคตังสัมมาจะเหลือเกณฑ์เจเยนาเวนโยปะเรอุปวัตเอยยงสุกิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพตตาภวันตุสุขิตาเยเกติปันนโปตาติสสาวะทาวราวะอนวเสกะอิกาวาเยมหันตาวามัชฌิมรัสสะอนุกตุราติตาวาจาติตาเยจตุเรวสันติอวิทุเรปุตาวาสัมภเวเสวาสะเพตตาภวันตุสุขิตาสานาปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาสจินังเกณฑ์จิพยาโรสนาปฏิคสัญญานัญญมัญญาสะโตขเมเทยมาตายะนิยังโบตังอายุสัเอกปุตตมนุรักเกวัมบิสัพพะโพเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพะวาสมิงมานะสังปะอปริมาณังโอตังอโตจติริยันจะสัมปะอเวระอาสัพพะทังติทันจรังนิสินโนวาตยะโนวายาวตาสเวคตาเมตโตเอตังสติงอาติเทยพัมมะเมตังวิหารังอิธมะหุติสินจะอนุปปัมมะสีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสเวไดยะเคไอสะโตภาปัจจัยยังโกนาเรเตเตวิรูปะเคหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมสัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันนาโคตมะเกอิจาอัปปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปาเทหิเมเมตังเมตังปะอุปาเตอิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปาโทหิงสิมามังหิงสิปะหุปาโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพพุทธาเกวระสัพเพปัตตรานิปัสสันตุมาเกณจิปาปมาคมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิเรสัพวานิอหิเวสิกาตบะอุณานามิอรภูโมอิกะตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกามันอานิโสขังนะโมภะคะวะโตนะโมสัพพะนะสัมมาสัมพุทธานังอเมตยัญจะกุมายเอกราชาหะเรสวันโนปันเวปะภาโสตังตังนามาสามิหะเรสวนังปัตเวปะภาสังตยัญจะกุตาวิหะเรมุราติงเยพระมนาเวทกุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนามัตถุพุทโธ
นะโมตุโพธิยะนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังสะปะริตตังกัตตวะโมโรวาสมกาปะเยเตอติโรเกศิรคุโนสัจจังโสจายโนตยาเตนะสัจเจนะภะหามิสัจกิริยมนุตตรังอาวาทิตวะธัมมวรังสริตวะบุปเกจิเนสัจปรมวัสสายสัจกิริยมกาสหังสันติปังคาอปัตตนาสันติปังอวานจนะมาตาปิตาจเนขันตาจันตเวทปฏิกรรมสหัสเจกเตมอยหังมหาปัญจริโตสิกิวัตเจสิโสรสกริโตานิอุตตะกังปัตตวายตาสิกิสาเตนะเมตโมนาติเอกะเมสัจปารเมเต71วิปัสสิสนัมมาตุตะโกมันตาสะสิเรมะสิกิทัพพินัมมาตุสัพพะโพตานุกังเวสะปุตานัมมาตุนะหะตะกาตตะปัสสิโนนัมมาตุกะกุกันมาลเสนะปะมัตติโนโอนะปะมันสานัมมาตุปรามนาสามุสีมะกาสัพพะสานัมมาตุเวปะมุกาสัสสะปะติอังเอระสาสานัมมาตุสังกยปุตตาสสิเรมะตโยอิมังธัมมมะเตเสสิสัพพะทุขะปะโนตะนังเยจาปิเนปุตตะโลเกยตาปุตังเวปัสสิสนเตจัตนาอภิสุนามหันตาเวจัสสารตาหิตังเทวมนุสสานังยังนัมมัสสันติโกตมังเวทาจารณสังปนังมหันวิตัสสารตังเวทาจารณสังปนังพุทธังวันดามะโคตมันเตนะโมเมสัพพพุทธานะอุปนานังมเหสินังตันหังกโรมหาเวเมตังกโรมหายโสสรนังกโรโลกัยโตอิปังกโรจุตินตะโคทะโยชนะมะโมโคมังกโรปุริสสัพพสุมาโนติโลเลวะโตรติวัตโนโสเภคุณสัพพโนอโนมัตติจโนตโมปัตุโมโลกปัจโจโตนรัตโตวรสารถิปัตุโมตโรตัสสาโรสุเมตอาปฏิปุคโลสุจาโตสัพพโลกโคปิยทัสสินราสโกอาจตัสสิการุณิโกธรรมทัสสิตโมนุโตสิโตโตอาสมโมโลเกติโสจวรตังวโรปุโสจวรปุโตวิปัสสิจอนุปปสิกิสัพพะอิโตสัทธาเวสัพพุสุขตายโกกักขุสันสัตตวะโหโกนะธรรมโนนรันจะโหกาสัพสิริสัพพโนโกตัมสังกายปุงขโอเอเตตัญเยจะสังพุทธาอเนกสัตตโกตโยสัพเพพุทธาอสัมมาสัมมาสัพเพพุทธามหิติกาสัพเพทัสสะปรุเปตาเวสารัตเทหุปากตาสัพเพเตปฏิจานันติอาสัพทานามุตตมังสีหนาทังนาตันเตเตปุริสาสุวิสาระธัมมจักตังปวัตเตนติโรอาปฏิวัติยังอุเปตาพุทธธรรมเมหิอัตตารสัยนายกาตวัตติสมหาบุริสตาเสตยานุปยัญชนะพยามาปปายสุปะสัพเพเตมุนิกุญจระโอ
พุทธาสัพพัญญุโนเอเตสัพเปขินาสวาชินามหาปาปามหาเตมหาปัญญามหาปรามหาการุณิกาเทระสัพเปสานังสุขาวะติปานาทาปฏิทาจนะเรนะจัปานิปฏิปันโตมหาสาสะสารนาจหิเตสิโนสเทวะกาสโรกาสสะเอเตปรายนะเตสะติราสะปาเตวันธามิปุริสุตเมวัจสะมนะเดวะมันธาเมเตตถาคเตสยาอาสเนทาเนกามเนจาปิสัพพตาสัทธาทุเมนาราคันตุขันตาสันติกราตุวะเดหิตวะราคิโตสันโตมุตโตสัพพปะเยนะจะสัพพโรกวินิมุตโตสัพพสันตาภวะติโตสัพพเวรมติกันโตเนปุตโตจตุวังภวเตสังสะเทนะสินาคันติเมตตาภเรนะตะเตปิตุเมอนุรักขันตุอะโรคเยนะสุเขนะจตาสัมเองทิสาปะเกสันติมุตตามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอะโรคเยนะสุเขนะจตาคินาสมิงทิสาปะเกสันติเตวามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอะโรคเยนะสุเขนะจปจิมาสมิงทิสาปะเกสันตินากามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอะโรคเยนะสุเขนะจะอุตรสมิงทิสาปะเกสันติยังกามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอะโรคเยนะสุเขนะจะปุริมาติสังคตระทักขิเนนะวิรุณหะโกปัจจิเมนะวิโรปะโคกุเวรอุตตรังติสังจัตตารโรเตมหาลราชาโลกปาลายสัตติโนเตปิตุเมอนุรักขันตุอะโรคเยนะสุเขนะจะอากาสัทธาจะปุมมัทธาเทวานากามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอะโรคเยนะสุเขนะจะนาติเมสรนังอัญญังพุทโธสารนังวรังเอเตนะสัจวะเทนะโหตุเตยะมะวรังนาติเมสรนังอัญญังธัมโมนังวระเอเตนะสัจวะเทนะโหตุเตยะมะวรังนาติเมสรนังอัญญังสังโฆสารนังวรังเอเตนะสัจวะเทนะโหตุเตยะมะวรังยังเกณติรัตนังโลเวทติวิวิตังปุถุรัตนังโพธัสสมังนาติจาสมาโสภวันตุเตยังเกติรัตนังโลเกเวทติวิวิตังปุถุรัตนังธัมมัสสมังนาติจาสมตัวเตภวันตุเตยังเกติรัตนังโลเกเวทติวิวิตังปุถุรัตนังสังฆัสสมังนาติจาสมาโสติภวันตุเตสกัตตวะพุทธรัตนังโอสัตตังโอตมะวรังหิตังเทวมนุสานังยัตถเตเจนะโสตินานาสันโตปัฏฐวาสาเปโดกาสัมเมนโตเตอาสังกัตตวะธรรมรัตนังโอสัตตังโอตมะวรังปาลิหะอุปสัมมะธรรมเตเจนะโสตินานาอันตุปัตตวาสาทุกขวุปัสสเมนตุเตสากัตรัตนังวาสัทธังอุตตมังวารังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสาเปโรคาวปัสสเมนตุเตหน้า88
ชังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยังเบติปัสสติโพชังตถาทะบะเรสัมมาตุเปกขโพชังอาสาเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมาตาคาตาภาวิตาภาหุริกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจวัตเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกาสมิงสัมมาเยนาโตโมคัลลานันจะกัสสปังกิลาเนทุกิเตทิสวะโพจังเตสัสสะเตสายิเตจตังอภินันทิตวะโลภามุเตสุตังคันเดเอเตนะสัจวัตเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกาทาธรรมราชาปิเครันเยนะพิเปริโตตุนตเตเรนะตันเยวะปนาเปตวานัสสะจรังสามโมทิตวาจารปาทาธัมมาพุทธติสนะโสเอเตนะสัจวัตเจนะโสติโหตุสัพพทาปะหินาเตจะอาปาตาตินันนัมสิรังมหาตกิเรสาวปัตตานุปติธัมมะเอเตนะสัจวัตเจนะโสติเตโหตุสัพพทา79ทุกขปัตตาสนิทุกขกายปัตตาสนิปัญญาโสกปัตตาสนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวะตาจะอัมเมหิสัมปทังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัตตายสิลังราคันตุสัพพะตาภาวนาภิรตาโหตุปัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปราปัสสะปะเจกานันทยังพรังอรหันตานันตเตเจนะระกังปันตาวิสัพพโสธรรมยังอติตาปัจเวคณปังทั้งปนามาเสยอาจจะไม่อาปัจเวกิตาวายังจิวารังปาริพุตังอัญญาวะเทวะสิตาสัพพะติกาตายะอุณหัสสะปะติกาตายะดังสัมมากัสสวาตาตปะเสเรสัพพสัมปัสสะนังปะติกาตายะยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิจจตนาตังปัจจมยาปัจจเวกิตวายโยปินทบาตปะริพุตโตโสเนวะทวายานมัตตายานมันดานายานวิโภตนายายาวะเทวะอิมาสกายสติติยาปนายวิหิงสุปรติยาปัมมจริยานุขายาเอเตปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจเมภเวสติอนวัชตาภัสตุวิหารจาติอาจมยาอปัจเวกิตวายังเตนะตนังปะริพุตังอัญญาวะเทวะสิตาสัพปติฆาตายะอุณหัสสะปะติฆาตายะดังสัมมากัสสวาตาสัพพะสิริสัพพสัมปัสสะนังปะติฆาตายะยาวะเทวะอุตุปาริสยเวนะทานังปฏิสันลานาลามาทังอาจมยาปัจเวกิตวายโยคิรานะปัจจยเพจันจะปริคารปาริพุตโตโสยาวะเทวะอุปันนานังไวยาภาเดกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอาภยาปัจจปรมตายาเตหน้า15ธรรมยังสารปัญเยนะพุทธมังคารคาทายโยปานามาเสย
พุทโธทิปะทังเสโทนิสิโนเทวามะหิเมโกทันโยปุปปะเขจาอาคาไนเยยากาสะโปสารีปุตโตยะถาหิเนอารัตติเยอุปาลิจาปัสสิเมปิจานันโตอายะเพจักวาปฏิโมกขันลาโนจะอุนตเรอิสาเนปิจาราหุโรอิเมโหมังปาราพุทธาสาเออิตาปฏิสิตาวันทิตาเตจะอัมเหหิสัพพะเรหิจาปุจิตาเอเตสังอานุภาเวนะสัพพะโสติภวันตุโนอิเจวะมาจันตานามาสนัยยังนามันสมาโนรัตนาสยังยังอุญญาภิสันตังวิปุรังอราตังตัสสะนุภาเวนะหะตันอรายโยหน้า27ธรรมยังอุติสนาทิธานาคาพาโยปานามาเสยอิมินะปุญญกเมนะอุปชายาคุณุตตราอาจาริโยปะกาละธรรมาตาปิตาจยาตกาสัมมาสุมังสุริโยอันติมาราชาคุณาวันตานาราปิจาปัมมะมะตาจาอินตาจตุโรกัปปาลาจาเทวตายะโมมิตามนุตาจามัจจตาเวริกาปิจาอเปอัสสะสุขิโหนตุบุญญานิปะกตานิเมสุขะอติวิตาเอนตุกิปะปะเปตะโอมะตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาอิปะหังสุระเอเจวะสุปาทานาเจตนังเยสันตาเนหินะอัมมายาวานิปานะโตมะมังนาสันตุสัพพตาเอวายตาตาโตปะเวปะเวอุชุติตังสติปัญญาโอเวยัมมินามาละละปันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาทิปาวโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรปัสสังระพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรปัสสังระพันตุมาต่อไปขึ้นกรรมฐานกัน อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอสมาทานเอาข้าพเจ้าขอสมาทานเอาซึ่งพระกรรมฐานขอคณิกะสมาธิขอ
คณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ และวิปัสสนาญาณ ขอจงบังเกิดขึ้น ขอจงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ ลมหายใจออกรู้ 3 หนและ7 หน 3 หนและ7 หน 100 หนและ1,000 หน 100 หนและ1,000 หน ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
แห้งนะบินขึ้นไปเขาไปเขตลุ่มที่ปัดแห้งวะนะลุ่มปิจจลิวนะเข้าไปกับโปดโตรมิคาโลสู่แห้งลุ่มมันแห้งลำไป
ก็สมควรแก่เวลาต่อไปแผ่เมตตาหลวงพ่อท่านสอนมาเราไม่ใช่แผ่ด้วยตัวเองนะขออ้างคุณพระรัตนตรัยแผ่ให้ตัวเราตัวเราเป็นบุคคลที่น่าสงสารที่สุดในโลกวัฏสงสารพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าท่านไปกันหมดแล้วแล้วแต่เรานะมาเป็นซากเป็นเดนอยู่เนี่ยไปก็ยังไม่ได้บุญบารมีก็ยังไม่ถึงก็ขออ้างคุณพระรัตนตรัยแผ่ให้เขามีแต่ความสุขกายสุขใจให้กำลังใจเขาสร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไปน้อมนึกอย่างนี้นะว่าไม่ใช่เราแผ่อ้างคุณพระรัตนตรัยมาแผ่ให้แก่กายแก่ใจเราเองให้เกิดกำลังใจขึ้นมาสร้างบุญสร้างบารมีต่อไปอีกอะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิดอะหังนิตตุโขมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อะหังอเวโรมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรปราศจากภัยอะหังอัพพยาปัจโชมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทปราศจากความเบียดเบียนอะหังอนิโคมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนของข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดเราส่งความปรารถนาดีให้แก่กายแก่ใจเรายังไงก็ส่งความปรารถนาดีอย่างนั้นไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นกลุ่มๆไปว่ากลุ่มไหนก็นึกถึงนั้นกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มสัพเพสัตตาหมู่สัตว์ทั้งปวงสัพเพปานาหมู่สัตว์ที่มีลมปราณทั้งปวงสัพเพภูตาหมู่พูดทั้งปวงสัพเพปุคลาบุคคลทั้งหลายทั้งปวงสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาหมู่สัตว์เกี่ยวเนื่องโดยอัตภาพลมปราณทั้งปวงสัพพาอิทธิโยสตรีทั้งหลายทั้งปวงสัพเพปุริสาบุรุษทั้งหลายทั้งปวงสัพเพอริยาพระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวงสัพเพอนัริยาปุถุชนทั้งหลายทั้งปวงสัพเพเทวาหมู่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงสัพเพมนุษสาหมู่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงสัพเพวินิปาติกาหมู่สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวงอเวราโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยอัพพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนกันเลยอนีขาโอนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันตุขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกจำพวกทุกตัวตนไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนของตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดในบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย12จำพวกเรายกมาจำพวกหนึ่งคือสัพเพปุคคลาบุคคลทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่ายศตำแหน่งใดมีอาชีพการงานอะไรหลายหลากของมนุษย์เป็นบุคคลไปปุรัตถิมายาทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศตะวันออกจงเป็นสุขเถิดปัจฉิมายาทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศตะวันตกจงเป็นสุขเถิดอุตตรายาทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศเหนือจงเป็นสุขเถิดทักขินายาทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศใต้จงเป็นสุขเถิดปุรัตถิมายาอนุทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้จงเป็นสุขเถิดปัจฉิมายาอนุทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือจงเป็นสุขเถิดอุตตรายาอนุทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจงเป็นสุขเถิดทักขินายาอนุทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จงเป็นสุขเถิดปุรัตถิมายาทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศบูรพาจงเป็นสุขเถิดปุรัตถิมายาอนุทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศอาคเนย์จงเป็นสุขเถิดทักขินายาทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศทักษิณจงเป็นสุขเถิดทักขินายาอนุทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศหรดีจงเป็นสุขเถิดปัจฉิมายาทิสายาสัพเพปุคคลาสุขีโหนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศประจิมจงเป็นสุขเถิดปัจฉิมายาอนุทิสายาส
สัพเพปุคลาสุขีโอนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศพายัพจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอุตตรายะทิสายะสัพเพปุคลาสุขีโอนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศอุดรจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอุตตรายะอนุทิสายะสัพเพปุคลาสุขีโอนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศอีสานจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเหติมายะทิสายะสัพเพปุคลาสุขีโอนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศเบื้องล่างจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอุปปริมายะทิสายะสัพเพปุคลาสุขีโอนโตขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทิศเบื้องสูงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยขอให้บุคคลทั้งหลายทั้งปวงทุกทิศทุกทางทุกตัวบุคคลไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนของตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดต่อไปนึกว่าบุญกุศลที่เราอ้างคุณพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งเทโคลมไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกตัวทุกตนกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมดีอันใดเป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วโดยกายวาจาใจในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีวันนี้ก็ดีคืนนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่มีภพมีภูมิมีชาติเป็นแดนเกิดมีชรามีมรณะมีชีวิตมีจิตมีวิญญาณมีขันธสันดานมีวิบากแห่งกรรมมีการกระทำเจ้ากรรมนายเวรเจ้าการบัญชีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ยมบาลมนุษย์หนึ่งสวรรค์หกพรหม20อบายภูมิทั้งสี่บัดนี้ข้าพเจ้าสร้างกองการกุศลผลทานผลศีลผลภาวนาผลสาธยายธรรมผลแผ่เมตตาผลเจริญสมถกรรมฐานผลเจริญวิปัสสนากรรมฐานผลแผ่เมตตาผลอุทิศบุญขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามมาแล้วนั้นไม่ได้เอ่ยนามก็ดีตลอดกาลนานเธออิตังตานะกัมมังเนปานาปัจจัยโยโหนตุโนนิจังอิตัง
นิพพานาปัจจยโยโหนตุโนนิจจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาโยโหนตุโนนิจจังกินจิกุศสาลังกัตตปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอาทันโตสุนันโตพนโตเยเตวัสสามิงทานเนกายุกาสัทธาหนโตสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังหารันตุมาตาปิตาสุกิตาหนโตตุกขาปามุนจันโตสัพเพยติกาหนโตตุกขาปามุนจันโตสัพเพอายาติกาสุกิตาหนโตตุมุนจันโตสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหนโตตุปามุนจันโตสัพสุกิตาหนโตทุกขาปามุนจันโตสุกิตาหนโตทุกขาปามุนจันโตโยปัจจยาสุกิตาหนโตทุกขาปามุนจันโตปาตินังสามิชันตุโวนิมนต์นะคุกเข่าวันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามะตาเมพันเตวันตามิธัมมังสัพกามะตาเมพันเตวันตามิเมโตสังฆามะตาเมพันเตวันตามิคารุปัจจาจาริเยเมโตสังฆามะตาเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังอาเมพันเตวันตามิเมพัทธะสีมายังสัพพังเมโตสังฆามะตาเมพันเตวันตามิสัพพังสัพพัทธาเนสุปาติติตาสาริราธาตุมหาโพธิงปุตตาโลปังสักกาลังสัตานากะโลเกมะโลเกจมโพติเปลังกาติเปสาริราธาตุโยเกสาอาระหันตาธาตุโยเจติยังกันดาตุราสิติสาเสธรรมคันเทตาเจติยังอาหังวันตามีสัพพาโสกราบหนึ่งกราบสองกราบสามมอบถึงพื้นในหัวเราถึงพื้นนึกว่าเท้าพ่อเท้าแม่ข้าวครูบาอาจารย์อยู่สองหน้าเราหมอบถึงเท้าท่านนึกถึงคุณท่านร่างกายสังขารนี้พ่อแม่ให้มาความรู้ต่างๆครูบาอาจารย์ให้มาเราลึกถึงคุณท่านเนอวันตามิวันเตสัพพังกะมะตาเมวันเตมยากาตังปุญญังสามินาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตะพังสาธุอนุโมหลวงพี่แฝดบึ้มมาเลยยืมคำหลวงพี่ทองคำมันโยมมาชื่อมาด้วยทีมชื่อมาทุกวันให้โยมแม่ขาวด้วยนะโยมแม่ขาวก็เป็นเนื้อนาบุญ1 ใน 14ประเภทของเนื้อนาบุญของโลกในเนื้อนาบุญ14ประเภทท่านไม่บอกว่าเป็นพระเป็นเณรเป็นโยมนะท่านบอกเป็นผู้มีศีลกับผู้ไม่มีศีลพวกสัตว์เดรัจฉานก่อนเนาะขึ้นมาก็ผู้ไม่มีศีลแล้วก็ขึ้นมาผู้มีศีลคนได้ฌานนอกพระพุทธศาสนาคนประพฤติปฏิบัติเกิดวิปัสสนาญาณถ้าปุถุชนสูงสุดแล้ว
คนได้สมถะได้วิปัสสนา เป็นร้อยรูปเราจะรู้ได้ไงเนาะสูงขึ้นไปไม่ต้องอันนั้นนับประมาณไม่ได้แล้วเป็นพระอริยเจ้านับไปนั้นนะก็อีกอย่างหนึ่งมี7ประเภทเรียกว่าสังฆทาน สังฆทานคือหมู่สงฆ์ถึงกับท้ายศาสนาเพียงสัญลักษณ์ว่าแค่ผ้าเหลืองห้อยหัวถ้าคนไหนไปอินเดียจะรู้พวกเกาหลีพวกเวียดนามเวลามันจะทำพิธีมันแต่งตัวเป็นพระเลยสวดกันโอ้มันสวดมันมือหึมพอทำพิธีเสร็จมันทิ้งเลยก็เป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาแต่ถึงท้ายศาสนาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเป็นภาพสัญลักษณ์ว่านี่เป็นพระนะทำอย่างนั้นตั้งแต่4 ลูกขึ้นไปก็จะขึ้นว่าเป็นสงฆ์แล้วแล้วถวายทานแล้วที่ว่าเป็นสงฆ์ที่มากอานิสงส์มากที่สุดคือถวายแก่สงฆ์แต่มีพุทธเจ้าเป็นประธานนั่นสูงสุดไม่มีอะไรเท่าแต่อันนี้1ใน7คือเราถวายแก่สงฆ์นะโยมนะครูบาอาจารย์บรรลุกันได้แต่ตี 3มันนั้นตี 3มากันละฉันน้ำห้อนกันทั้งหลังมนครับถ้าแก้วเดียวแสดงว่าโยมไม่มีฝีมือนะทุติตตินะจตุถังกะละมังเพื่อนจะฉันมากฉันน้อยพวกเราจะแลดูบาทนะเหมือนมันก็แลดูเพื่อนเช่นเดียวกันนะไม่ได้เป็นกฎเลยเพราะองค์ห้ามเลยห้ามแลดูเพื่อนโยมอุปถัมภ์เต็มที่โอเคกองหลังเสบียงเต็มที่วันนี้โยมมาถวายน้ำตาสิงห์700 โหลนะพวกนี้หลวงพี่เอาไปลูกรับแพ็คเอาไปทุกวันแล้วเนาะแต่อย่าใช้ผิดประเภทนะพี่นะล้างบาตรล้างมือหรืออะไรก็ใช้น้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคเฉพาะดื่มอย่างเดียวเนาะกว่าเขาจะหาตังค์มาได้นะถวายด้วยใจศรัทธาจริงๆโอ้ยุคนี้เงินทองหายากมากโยมบ่นกันนะบ่นให้ฟังของเกษตรกรมะม่วงลำไยถูกหมดที่เข้าไปในตลาดของเจ๊กนี่มันไม่ได้ต่อราคามันยิงคอมเข้าไปจิกไม่ได้ต่อซากคำมันว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นมะม่วงลำไยของโยมจะไปขายให้ลงต้องไปถามก่อนนะกิโลเท่าไหร่ต้องไปถามให้มันตั้งราคาให้ดูดิเกษตรกรตายกันเป็นแถวที่นี่อยู่ด้วยพืชผักผลไม้พอผลไม้และราคาถูกมันฝืดเคืองกันไปทั้งเมืองก็ยังมีใจศรัทธาที่จะมาถวายน้ำท่าต่างๆหลวงพี่ขอให้ใช้ถูกประเภท
น้ำดื่มก็ดื่มอย่างเดียว น้ำใช้ก็ใช้ไปเถอะน้ำใช้เพราะว่ามันไม่หายไปไหนมันไปลงไปต้นไม้มันบุญใดกุศลใดได้ถวายแก่สงฆ์ทำความเพียรกันตั้งแต่ตีสามตีสี่กันมาแล้วภาคบ่ายนี่ก็ย่างกันน้อยเดียวตั้งแต่บ่ายเที่ยงครึ่งก็ตีละครั้งมาเลิกบ่ายสามพอเลิกบ่ายสามได้น้อยเดียวสันหน้าปันหน้าฉันตี4 โมงเกินตีละครั้งจนมาถึงวันเดียวสถานดอกว่าอย่างนี้ทำความเพียรกันวันค่ำอนุโมทนาบุญกับคณะสถานเนอสังฆบูชามหาโภคาวโหโภคทรัพย์อันใดที่เกิดอันยิ่งใหญ่นะโภคทรัพย์อันยิ่งใหญ่โดยหาบูชาพระสงฆ์ขอให้เกิดแก่ญาติโยมทุกคนทั้งที่เป็นเจ้าภาพทั้งคนที่ปรุงแต่งคนช่วยคนควายในกุศลกรรมบุญครั้งนี้หลวงพี่เอาเสียงสดๆเนาะดังๆเนาะเสียงสดๆกระหึ่มป่าไปเลยสัพพโรกาเวเนโมนเอติโยสัตตุมาเตโยโกภาวะมาวัฏันติอายุพระลังเอาไหว้พระกันเนาะให้เวลาประมาณ15 นาทีนะครับมาอีกรอบนึงเนี่ยยังไม่หมดนะอีกรอบหลวงพี่เดี๋ยวหามธรรมะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะพุทธังสวากขาโตภะคะวะสุปฏิปันโนนิมนต์ครับนิมนต์ฟังเสียงะระฆังเนอะ
เขาก็ทำกันอย่างนี้ทุกป่านะทั่วประเทศอ่าทุกป่ากันนะฟังเทศน์บางที่ถึง4 ทุ่มนะหลวงพี่บางที่โอ้ผมไปเข้าที่ไหนนะ ที่เบญพาดกลางวันแดดเปรี้ยงๆเดินจงกรมในตากแดดบ่าไหลไหม้หมดเลยหนังลอก10 วันนั่นหนังลอก ก็นิมนต์ไปทำภารกิจส่วนตัวแล้วแต่ตามอัธยาศัย15 นาทีนะครับเดี๋ยวจะกราบนิมนต์เข้ามาฟังธรรมะวันนี้จะได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อท่านอาจารย์ธงชัยอรุโนใช่ไหมอาจารย์วันนี้จะได้ฟังธรรมะจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพิพัฒน์ศรีลาภรณ์พระครูพิพัฒน์ศรีลาภรณ์วัดไตรมาสสถิตเดินทางมาจากพังงาหรือว่าท่านหลวงพ่อธงชัยอรุโนหลวงพ่อท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของพระครูสุเมธหลวงพ่อนิวัตอีกทีนะท่านเป็นรุ่นทั้งเป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งรุ่นพี่ด้วยนะครับเมื่อก่อนนี้ท่านไปเดินทางไปท่านอยู่ถ้ำเสือวัดถ้ำเสือกระบี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจำเนียนศิลาเศรษโธหลวงพ่อเป็นพระหนุ่มๆแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูสุเมธเรานี่หลวงพ่อสุเมธเรานี่เป็นสามเณร เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจำเนียนอยู่วัดถ้ำเสือกระบี่สมัยเมื่อคงประมาณ40 กว่าปีก่อนเนาะเกือบ40 กว่าปีก่อนละปี22ว่างั้นนะปี2122นะหลวงพ่อธงชัยเป็นพระหนุ่มๆหลวงพ่อนิวัตเรานี่เป็นสามเณรนะตอนนั้นเรื่องสามเณรนะครับแล้วก็ปริวาสกรรมวัดมอฤศรีเราเนี่ยจัดเป็นปีที่30 กว่าปีแรกๆนี่เรื่องเข่งคัดเรื่องกฎกติกาเนี่ยเมื่อก่อนนี้ถือว่าโหดพอสมควรนะพอโหดตอนหลังมาก็ปล่อยกันบ้างนะสบายเมื่อก่อนนี้ถ้าจะเลวันไหนไม่มีคนมาทำน้ำมนต์นะแสดงว่าจะเลไร้ความสามารถไม่มีความสามารถที่จะหาคนมาทำน้ำมนต์ได้โอ้โหนี่ที่เขานี่จะเลย พอพูดอย่างงี้ป๊อบวันหนึ่ง10 กว่า20ไม่ติดเบอร์ก็โดนไม่ติดเบอร์หน้าอกก็โดนทั้งนั้นแหละเอาหมด ตอนหลังมาโอ้แล้วว่าโหดนะดูโหดนะดูแต่ตอนหลังก็สบายกันนะครับก็พอขึ้นมานัดก็คงจะเงียบเข้มหน่อยนะครับเนาะตอนนี้ปริวาสอยู่ก็ยังผ่อนกันบ้างผ่อนกันบ้างก็อยู่กันเป็นพี่แบบน้องนะครับเป็นพี่กับแบบน้องกันพึ่งพาอาศัยพูดจากันได้คุยกันได้แต่ว่าท่านเจเลก็ไม่ได้จดช่วงนี้ท่านก็ไปเรียกอย่างเดียวเป่านกหวีดนะครับปิดไล่ออกมา เห็นผมได้ยินทุกวันเนี่ยเหมือนไล่อะไรเขาเรียกว่าตำรวจไล่ เพราะว่าเหมือนตำรวจไล่โจรเลย นั่นแหละแล้วก็ปีนี้ก็มีน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมา30 กว่าปีมา200 กว่ารูปนี่ปกติก็400 500 600ต่ำสุดปีแรกๆก็เนี่ยจนถึง1,200แล้วก็ลดลงมา800 900เพราะว่าสมัยก่อนนี้ปริวาสไม่ค่อยเยอะนะครับคนสถานที่วัดที่จัดปริวาสก็ไม่ค่อยเยอะแต่ช่วงหลังมาโอ้โหเปิดป่ากันมีเกือบทุกจังหวัดละไม่ต่ำกว่า 4-5 แห่งอย่างเงี้ยเป็น10 แห่งก็มีแต่เมื่อก่อนนี้จังหวัดเชียงใหม่มี3 แห่งแค่นั้นเองนะที่จำได้ที่ผม
ทราบมามีน้ำบ่อหลวงวัดตะโปธารามเนาะเชียงใหม่เนี่ยแล้วก็วัดมอญฤาษีแค่นั้นเองลำพูนก็มีพระบาทตักผ้าแค่นั้นเองแล้วก็สวนน้ำไยก็มาจัดทีหลังนี่อีกมาตอนหลังก็มาสวนน้ำไยแล้วก็เชียงรายก็มีผาจมกับ2 ที่แค่นั้นเองวัดผาจมกับแค่นั้นนะครับพวกนั้นจังหวัดหนึ่งมีที่2 ที่แต่ว่าเชียงใหม่ก็มี3 ที่รู้สึกว่างั้นแต่ตอนหลังมาเราก็จัดกันเยอะสถานที่ก็จัดเพื่อความสะดวกเนาะบางทีก็สถานที่ไกลท่านก็มาเข้าปฏิบัติก็อยากจะสร้างบารมีนะครับสร้างบารมีอยากจะนิมนต์พระมาเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ไหว้พระเป็นสิริมงคลกับวัดวานะครับสถานที่นั้นนะฮะวัดจัดปริวาสเนี่ยจัดดีๆโอ้เจริญไวมากนะครับเนี่ยเหมือนวัดมอญฤาษีนะครับ5 ปีแรกก็จัดบวชพระเนตรสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยหลวงพ่อพระครูสุเมธเรานี่ก็เป็นพระพี่เลี้ยงสมัยก่อนเนี่ยพอ5 ปีแล้วก็พอเลิกจัดบวชสามเณรภาคฤดูร้อนก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาปรึกษากับเนี่ยอาจารย์พระครูสุเมธพวกผมเนี่ยอาจารย์ณวิสาส3-4 องค์สมัยนั้นอยู่กับลูกศิษย์หลวงปู่ทองเนี่ยเมื่อก่อนอยู่วัดตะโปธารามบ้างอยู่วัดเมืองบางบ้างมาช่วยกันแล้วก็เพื่อนฝูงที่อยู่ในเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อจำเนียนศิลาเศรษฐูมาจัดกันปีแรกๆนะครับปีแรกๆก็ตากแดดกันนะต้นไม้ไม่มีครับต้นไม้ยังโดดข้ามกันได้อยู่โดดข้ามพ้นต้นไม้แถวนี้ครับมันตอนหลังมาก็โอ้โหล่มลื่นใช้เวลาก็เกือบ40 ปีจะถึงขนาดนี้เราก็ยังไม่เลิกจัดนะครับไม่เลิกจัดก็ทำกันไปเรื่อยๆจนกว่าหลวงพ่อพระครูสุเมธจะบอกหยุดเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วก็เหมือนหลวงพ่อพระครูหลวงพ่อวัดป่าพระเกศไม่ไหวแล้วเอาจนไม่ไหวโยมก็ไม่ไหวจัดไม่ไหวแล้วก็เลิกจนกว่าจะออกอย่างนั้นตอนนี้โยมยังสู้หลวงพ่อก็ยังสู้อยู่เพื่อนฝูงก็ยังมาช่วยกันเป็นประจำทุกปีนานๆปีหนึ่งก็มาเจอกันทีนึงก็โอเคแล้วครับเนาะบางทีเพื่อนฝูงกันคบกันมากันตั้งแต่พระเป็นพระหนุ่มน้อย20 กว่า20 กว่ากันนะสมัยนั้นนะฮะอายุ20 กว่าไม่เกิน25สมัยนั้นตอนนี้ก็จะ60 กันหมดแล้วบางรูปบางองค์เป็นรุ่นพี่ก็60 กว่ากันหมดแล้วเนาะ60 กว่าผมก็จะ60เหมือนกันสมัยนั้นก็อยู่กับหลวงพ่อพระครูสุเมธมาเนี่ย30 กว่าปีแล้วตั้งแต่ปีผมมาอยู่นี่ประมาณปี2530ประมาณนี้อยู่นี่ประมาณ20 ปีแล้วก็ไปฝึกวิทยายุทธไปท่องวิทยายุทธว่าไปเขาเรียกว่าอะไรวิทยายุทธเต็มมันล้นไป เลยไปผจญภัยข้างนอกไม่ไหวเหมือนกันเนาะไปอยู่ข้างนอกก็เกือบ20 ปีเลยกลับมาใหม่เรียกกลับมาใหม่แต่ว่ารุ่นเดิมๆเก่าๆก็ยังรู้จักกันอยู่เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนั่นนะครับหลวงพ่อพระครูอะไรโพธิรัตนโชติอาจารย์ดำนาจนี่ก็เมื่อก่อนก็ท่านก็เป็นพระหนุ่มน้อยรุ่นเดียวกันแหละ20 กว่ากันหมดสมัยนั้นนะครับปีแรกที่จัดปริวาสผมก็ยังอายุ25อยู่เลยอายุ25หลวงพ่อครูสุเมธก็ประมาณ30ตอนนั้นที่จัดกันครั้งแรกนะครับเนาะนี่พูดเรื่องเล่าเรื่องถึงอดีตเล่าถึงอดีตถึงว่าสมัยแรกเนี่ยจาเลก็โอ้โหรู้สึกจะเป็นทหารเก่าทั้งนั้นเลยจาเลอาจารย์จาเลเลือกแต่ทหารเก่ามาเอากฎทหารมาเลยพอละครั้งจบปุ๊บใครมาไม่มาไม่รู้ โดนหมดเลยโอ้โหพร้อมเพรียงกันดีพระ600-700ระเบียบนี้เงียบกิ๊บนะครับ600-700-1,000ก็ยังเงียบเลยพระเราเยอะแยะมากมายแต่วันไหนไม่มีใครมาทำน้ำมนต์นี่รู้สึกว่าเงากันเนี่ยแสดงว่าจาเลไม่ค่อยมีคุณภาพสมัยนั้นเท่าว่ากันเนี่ยพูดกันเล่นกันเนี่ยโอ้โหคราวนี้เอากันใหญ่เลยปีนี้ไม่มีครับไม่มีพูดถึงเรื่องอดีตเฉยๆเนาะอตีตังนันวาขโมยยะเราเนี่ยเขาเรียกว่าแสดงว่าแก่แล้ว
อ่า ชอบของเก่าเล่าความหลังนะกินของขมชมสาวสวย แสดงว่าแก่แล้วนะเพราะว่าคิดไปข้างหน้าไม่ไหวแล้ว จะสร้างนู่นจะสร้างนี่จะไปเดินทุดงนู้ไม่ไหวแล้วจะไปทำนู่นทำนี่ก็ไม่ไหวแล้วอันนี้เล่าถึงความหลังอย่างเดียวแต่ว่าแก่แล้วอดีตต่างนันวาอดีตที่ผ่านมาล่วงแล้วไปแล้วเล่าถึงยังจำได้นะเพื่อนฝูงกันเพื่อนสาธมิกกันแรกๆก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่แต่ช่วงนี้ก็แต่ละรูปแต่ละองค์ก็ไปเป็นเจ้าวาดเป็นครูบาอาจารย์กันหมดแล้วว่างไม่ค่อยว่างกันนะครับเป็นอย่างนี้แหละอย่างเหมือนหลวงพ่อสอยท่านพูดถึงเนี่ยพอรับตำแหน่งอะไรก็ไปไหนยากไปไหนยากไปเป็นเจ้าวาดก็เป็นห่วงการก่อสร้างนะญาติโยมบ้างต้องมันผูกพันกับญาติโยมต้องมีภาระไปไหนนานไม่ได้โยมตามอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเนี่ยแต่ว่าเราเป็นพระอายุอาวุโสอายุมากเราไม่ต้องมีตำแหน่งแล้วอยากไปไหนก็ไปทท่วงท่องเที่ยวทั่วไทยบางองค์ก็ปริวาสทั่วประเทศไปหมดเนี่ยดูประสบการณ์ครับประสบการณ์ดูวัฒนธรรมประเพณีเหมือนหลวงพ่อหลองแก้วคณะอำเภอมาวันแรกท่านบอกว่าไปบ้านไหนเอาไฟบ้านนั้นหมายความว่าจะไปขัดแย้งประเพณีการถือประเพณีในถิ่นนั้นๆมาก่อนเนี่ยเขายึดถืออย่างนั้นเนี่ยเราไปห้ามหรือว่าไปไม่ให้เขาทำนี่ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าประเพณีทางไหนภาคต่างๆก็ไม่เหมือนกันเราดูเรารู้ศึกษารู้ว่าโอ้ภาคเหนือเขาเป็นอย่างนี้ใช้อย่างนี้ภาคกลางเป็นอย่างนั้นภาคใต้เป็นอย่างนั้นขนาดสมัยก่อนนะครับท่านเคยเห็นไหมทางเชียงใหม่เขาตักบาตรเที่ยงคืนนะครับ11 โมงเที่ยงคืนวันอุปคุตวันถ้าวันไหนขึ้น15 ค่ำตรงกับวันพุธเขาถือว่าพระอุปคุตจะมาบิณฑบาตไปบิณฑบาตเถอะ10 โมง11 โมงกลางคืนนะจนถึงเช้าก็จะใส่บาตรกันตลอดใส่บาตรเนี่ยว่าไอ้พระทำไมบิณฑบาตกลางคืน11 โมง11 โมงก่อนเที่ยงคืนเนี่ยเริ่มบิณฑบาตกันแล้วจนถึงเช้าขนาดหลวงพ่อพุทธทาสเดินจากวัดชัยยามาจำพรรษาหรือว่ามาเผยแผ่ธรรมะที่วัดอุโมงค์วัดอุโมงค์ที่อยู่ตีนเขานะวัดโบราณเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงประเพณีของเมืองเหนือที่เปลี่ยนไม่ได้นะเปลี่ยนไม่ได้นะคือบาหลวงพ่อบารมีขนาดไหนความสอนท่านมีคนรับถือทั่วประเทศทั่วโลกนี้เปลี่ยนแปลงประเพณีไม่ได้ดังนั้นถ้าครูบาอาจารย์มาอยู่ทางเหนือเนี่ยประเพณียังไงเขาก็ต้องตามเขาจะไปเปลี่ยนเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเชื่อว่าอย่างนั้นเขาเชื่อมาอย่างนั้นเขาเชื่อปฏิบัติตามกันมาอย่างนั้นเขาเรียกว่าไฟบ้านไหนเอาไฟบ้านนั้นจะเอาไฟบ้านเราเองมาจุดไม่ได้เราต้องอยู่บ้านต้องเอาของเขาว่าเรียกว่าผมเคยพูดหนึ่งมังกรพัดถิ่นเนี่ยพูดมา30 กว่าปีแล้วยังแพ้งูดินเจ้าที่จะใหญ่มาจากไหนก็ตามเลยมาไปอยู่บ้านเขาเลยงูดินก็ยังแพ้นะมังกรก็ตามนะแพ้เขาบอกให้เพราะว่ามันเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยเขาเป็นเจ้าถิ่นเราจะไปใหญ่ไปทำขวางเขาไม่ได้นะแล้วพอเราข้ามถิ่นไปแต่เราอยู่วัดเราว่าไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมเราไปอยู่โน่นก็แต่ว่าเราพระเราเนี่ยไปไหนก็ไม่ค่อยมีปัญหาถูกว่าพูดว่ากินง่ายสอนง่ายพูดง่ายพูดกันได้ง่ายอยู่ง่ายกินง่ายฉันง่ายแล้วก็พูดจาเตือนกันได้ง่ายว่าง่ายสอนง่ายว่างั้นเถอะเนาะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันแต่ส่วนใหญ่เดินทางไปเมื่อผ่านมาบานี้ได้ยินไหมไปตามหารักแท้แถวสุพรรณบุรี ไม่รู้ใครมาจากเชียงใหม่แล้วโอ้เสียชื่อหมดเลยมาอยู่เชียงใหม่จากวันนั้นสัมปตองหรือเปล่าเนี่ยหลวงพ่ออนุรักษ์หลวงพ่อเดชชัชวาลไม่รู้อยู่สันปะตองอาจจะรู้จักเลยเนี่ยนะพระเราแปลกๆนะช่วงนี้เนาะ
แปลกๆมีหลายอย่างเดี๋ยวนี้โซเชียลสำคัญครับสำคัญเลยบางทีถ่ายรูปลงโซเชียลมั่งลงเฟซบุ๊กเลยเดี๋ยวออกมันเป็นอย่างนั้นระมัดระวังอยู่ระมัดระวังเหมือนกันต้องระมัดระวังมากๆระมัดระวังมากๆเลยนั่นแหละอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันตอนที่เข้าปริวาสเนี่ยโทรศัพท์เราเนี่ยมันมีทุกอย่างข้างในโยมผู้หญิงโทรมา เผลอจ๋าไปทีหนึ่งก็ปฏิกัสนาอีกนะไม่ได้ โยมหลวงพี่จ๋าระมัดระวังแล้วกันนะตัวใครตัวมันเนาะพูดไม่ได้เราก็พูดเฉยๆแหละตัวใครตัวมันแล้วกันรักษาเนื้อรักษาตัวยากนะครับขนาดเนี่ยปริวาสเฉยๆเนี่ยไปเข้าปฏิกัสนาเนี่ยโอ้ผมก็เคยไปเข้าเหมือนกันเมื่อก่อนสมัยก่อนที่มีจัดที่เดียวสมัยก่อนเนี่ยครับปฏิกัสนาวัดอะไรนะวัดสวนมะม่วงลพบุรีด้วยกับเมื่อ30 ปีก่อนเคยเข้าสวนสวรรค์นะสวนสวรรค์ นี่แหละผมไปปีประมาณปี32 33สัญญาณระฆังมาแล้วนะครับกราบนิมนต์พระปริวาสิกาทุกรูปทุกองค์ที่อยู่ด้านหลังนะครับกราบนิมนต์มาฟังประพฤติวัดปฏิบัติธรรมมาฟังประพฤติวัดปฏิบัติธรรมฟังเทศฟังธรรมธรรมะเพื่อนำไปสดับสติปัญญานำไปพึ่งปฏิบัติกันเป็นความรู้เนื่องจากวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิวัฒน์ศรีลาภรณ์เนี่ยท่านพูดโอ้โหชอบมีทั้งธรรมะมีทั้งสาระมีทั้งสนุกสนานฟังแล้วเพราะม่วนทางเหนือแล้วว่าม่วนทางใต้เขาว่าลอยลอยอีสานก็แซ่บฟังแล้วแซ่บแซ่บนี่ก็ใจกินมั้งถ้าฟังม่วนเหมือนกันนะอีสานก็ม่วนนะม่วนอีหลีม่วนคักว่ะเนาะม่วนคักแต่ว่าหลวงพ่อที่ผมชอบที่ท่านพูดเก่งนะพูดทางอีสานน่ะหลวงพ่อสมภพนะโชติปัญโยไปท่านหนุ่มๆฟังแล้วเพราะฟังแล้วเพลินหลวงพ่อมีง่วงตรงนี้ท่านก็ไม่ค่อยสบายอายุมากขึ้นเนอะน่าจะในท่านหลวงพ่อสมภพเมื่อก่อนก็ทัวร์ปฏิวัติเหมือนกันผมเมื่อก่อนไปทั่วประเทศทั่วประเทศเหมือนกันแต่ขาดอยู่3 จังหวัด3 จังหวัด3 ชายแดนภาคใต้ไม่เคยไป อะไรยะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ย3 จังหวัดไม่ได้ไปนะไม่เคยไปนะจากนั้นประเทศไทยนะไปประมาณนี้เกือบหมดทั่วหมดละไปเข้าปฏิวัติมั่งไปเที่ยวมั่งที่ไหนเดือน2 เดือนเท่านี้10 วัน20 วันเนี่ยครับเดินไปทัวร์ทัวร์นิมนต์นะครับท่านอาจารย์เจ้าหน้าที่เจเรก็ไปกราบนิมนต์ท่านด้วยนะครับถ้าพอเริ่มได้เวลาแล้วใครมาทีหลังก็ช่วยดูด้วยบางทีคือผมอยากจะให้ติดเบอร์ทุกองค์เพราะว่าท่านจะไม่ได้ไปถามแล้วครับว่าท่านชื่ออะไรเบอร์อะไรไม่ต้องถามเดินผ่านปุ๊บเห็นเลขไม่ต้องถามกันแล้วได้รู้เลยหมายเลขอะไรไม่ต้องมาถามแล้วท่านชื่ออะไรจะเขียนไว้เลยไม่ต้องกลัวสร้างไปมาเพิ่มบารมี ความเพียรหย่อนต้องเพิ่มความเพียรหน่อยต้องติดอย่างนั้นไม่ได้เนี่ยอาจารย์ไปไปถามอีกโอ้ลำบากช่วยขออนุเคราะห์ท่านหน่อยท่านลำบากไม่ให้ท่านไปต้องเดินไปถามเนาะท่านจะได้ดูหมายเลขหน้าโอ้ก็จบแล้วแล้วตอนนี้เรียกมาก็ไม่ต้องนี่แหละเรียกตามหมายเลขนี่แหละแต่ว่าตรงนี้ก็ยังพูดเฉยๆนะครับแต่ว่าตอนเข้าขึ้นบรรทัดหน่อยให้ขอให้เข้มขัดเคร่งครัดขึ้นหน่อยหนึ่งเพราะว่าบรรณัตตะจาริกานี่จะรู้สึกว่ามันแน่นขึ้นนะมันแน่นขึ้นปริวาสก็ยังปล่อยกันพระน้อยๆสบายมากครับเมื่อก่อนมีเป็น600 700 800 1,000 เป็นพันก็ยังอยู่ด้วยกันสบายไม่มีปัญหาไม่นี่แหละพูดกันได้ครับเราเนี่ยเราเดี๋ยวพ่อป่าพึกว่าเนี่ยไม่พึงติอาจารย์กรรมครับอย่างเดียวครับผมอย่างเดียวปีแรกๆก็มีผมผิดอะไรไม่รู้ผมผิดอะไรก็ไม่รู้มันโจทย์มามันมีแต่หมายเลขมันไม่รู้ว่าเขียนว่าผิดว่าอะไร
ก็มีชื่อก็มาเฮ้ยไม่เป็นไรแสดงว่าบารมีหย่อนเนาะหลวงพ่อสอยปีแรกๆก็เป็นลูกกรรมเหมือนกัน ตอนหลังไม่กรรมแล้วเป็นอาจารย์กรรมแล้วตอนนี้ เป็นอาจารย์ผู้มีกรรมหลวงพ่อสอยตอนปริวาสปีแรกๆท่านก็มาเข้ากรรมด้วยแหละตอนหลังมาก็เลยยกเป็นครูบาอาจารย์โดนประจำ กราบนิมนต์หลวงพ่อหลวงพ่อสอยเป็นโฆษกท่านเลยเดี๋ยวผมจะขอตัวแป๊บนึงธุระ หลวงพี่เชื้อพี่ตุพี่ตุทางเหนือเนี่ยก็บอกว่าตุถ้าเป็นพระนะถ้าสามเณรเนี่ยก็เรียกว่าพระมีอยู่ปีหนึ่งเป็นพระหรือเป็นตุเป็นพระอคันตุกะมา แล้วตัวท่านเล็กๆถามท่านว่าเป็นพระหรือเป็นตุแกก็บอกว่าแกเป็นพระก็เลยให้ไปอยู่กับเนร เพราะทางเหนือนี่พระนี่ถือว่าเป็นเนรนะครับแต่ตุนี่คือพระถ้าครูบานี่ระดับเจ้าอาวาสถ้าหลวงตาเนี่ยก็อยู่แถวภาคกลางถ้าหลวงปู่ออกไปทางอีสานถ้าพ่อหลวงเนี่ยนู่นไปทางนู้นลงใต้เนี่ยลงใต้พ่อท่านเนี่ยลงไปทางใต้ เราไปไหนมาไหนต้องพยายามจำเรื่องภาคเรื่องอะไรไว้ให้ดีฮะมันจะได้ไม่ค่อยผิดพลาดยิ่งพวกเราทั้งหลายออกงานปริวาสบ่อยๆอย่างเงี้ยเราจะได้ประโยชน์ครับประโยชน์เรารู้จักกับคนโน้นมั่งคนนี้มั่งรู้จักพื้นเพภาคนั้นภาคนี้ทางภาคใต้เวลาเขาไปทำบุญเนี่ยเขาจะไปกันสายวันพระเนี่ย9 โมงเนี่ยเขายังไม่ถึงวัดหรอก9 โมงยังไม่ถึงวัดทำไมเขาถึงไปสายเพราะเขาต้องไปกรีดยางครับเรื่องจริงนะเนี่ยเรื่องจริงเขาต้องไปกรีดยางแล้วเอายางเอาน้ำยางมาทำจนกระทั่งมันเป็นแผ่นแล้วก็แผ่นตากถึงได้อาบน้ำอาบท่าแล้วไปวัดกันทางเหนือนี่ยังไม่ทันสว่างเลยครับตี 5:30นี่มาแล้วถึงวัดแล้วเนี่ยมาถึงวัดแล้วแจ้งพ้องบ่แจ้งพ้องถึงวัดแล้วพออรุณปั๊บรับศีล 8เลยอุโบสถศีลอุโบสถเลยนะทางเหนือนี่เป็นอย่างนั้นไม่เหมือนกันแต่ละภาคทางภาคกลางก็7 โมงเช้าแถวภาคกลางก็7 โมงเช้าปัจจุบันเนี่ยก็หายากแล้วหาที่จะเข้าวัดนี่ยากแล้วขนาดผมสั่งพระไว้ว่าวันพระไม่ต้องไปบิณฑบาตเสร็จแล้วโยมให้คนมาต่อว่าเดี๋ยวถ่ายรูปเอาแมสออกก่อนเดี๋ยวจะว่าขี้ขาดกลัวตาย แต่ที่จริงก็กลัวอยู่ตอนนี้กลัวตายอยู่ให้คนมาบอกว่าทำไมถึงไม่ให้พระไปบิณฑบาตโยมจะใส่บาตรมันเริ่มห่างวัดไปทุกครั้งทุกทีแล้วนะผมก็เลยบอกว่าวันพระครั้งหนึ่งเนี่ยให้โยมมาวัดมารับศีลรับพรที่วัดแล้วถ้าเราไปบิณฑบาตเนี่ยอาหารที่ได้มาบางทีก็ขอโทษนะครับ หมาแมวทั้งนั้นพระไม่ได้ฉันเพราะเวลาเราขึ้นศาลาเนี่ยโยมเขาก็เอาอาหารมาพอแล้วเราจะไปขนอาหารที่เราบิณฑบาตมาหรือนั่นเหลือทิ้งเหลือทิ้งเปล่าๆเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายกลับไปก็ลองนะใครถ้าไม่สวยจริงๆไม่ได้เป็นเจ้าวาดก็ลองดูก็แล้วกัน
ถ้าไม่สวยจริงๆไม่ได้เป็นนะเจ้าวาดอะ ฟังงงเนาะคนเราเนี่ยถ้าจะได้เป็นเจ้าวาดนะให้ไปหลบอยู่ซอกไหนหลืบไหนรูไหนก็ตาม ได้เป็นครับไปอยู่ซอกไหนมุมไหนก็ตามขนาดหลบอยู่ในที่มืดแท้ๆยังเขายังเรียกมา เหมือนกับตอนที่ผมไปเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดสวนสันติ ปัจจุบันนี้ผมย้ายแล้วนะย้ายออกจากวัดสวนสันติมาอยู่อีกวัดหนึ่งผมเนี่ยลาออกจากอำเภออุ้มผางไปตะเวนตะลอนอยู่ทางภาคอีสานไปฝึกกรรมฐานอยู่5 ปีพอเข้าปีที่5ปั๊บปกติผมเนี่ยไม่มีโทรศัพท์โยมก็ถวายผมก็ไปจับเบอร์หมดพอออกพรรษาปั๊บผมก็จับเบอร์เลยให้พระจับเบอร์กันโทรศัพท์มือถือเนี่ยแล้วมีแล้วเราจะไปคุยกับใครนั่นคิดหลายตลบตอนนั้นมันแพงด้วยค่าโทรก็แพงด้วยอะไรด้วยโยมก็ถวายมาผมมันไปจับเบอร์มัดแล้วก็บอกว่าโยมถวายของเก่าระวังจะได้ของเก่านะนั่นว่าเขาไปนู่นนั่นอ้างเรื่องชูชกเข้าไปเลยนั่น ชูชกนางอมิตดานะ นางอมิตดาเนี่ยถวายของเก่าก็เลยได้ชูชกเป็นผัวใช่ไหมชูชกก็ถวายดอกไม้ตูมก็เลยได้นางอมิตดานี่เป็นเมียใช่ไหมพวกท่านก็ระวังนะอย่าไปถวายของเก่านะถ้าจะถวายiPhoneก็ถวายใหม่ๆนะ ผมก็บอกกับโยมอย่างนี้แล้วผมก็เอาไปจับเบอร์หมดเสร็จแล้วโยมเขาเอาปัจจัยถวายให้ผม5,000ให้ผมไปซื้อโทรศัพท์ผมใส่กระเป๋าไว้2 ปีนะครับไม่ใช้หรอกเอาไว้งั้นเพราะเงินเขาต้องการให้เราไปซื้อโทรศัพท์แต่เราจะไปใช้สุรุ่ยสุร่ายอย่างอื่นก็เดี๋ยวจะผิดและถูกประสงค์ว่าใส่ไว้งั้นนะ2 ปีจนกระทั่งมันถึงเวลาแล้วครับพอดีโทรศัพท์มาถูก3310มันถูกลงเห็นไหมตอนนั้น3310นี่มันถูกลงราคาเหลืออยู่ไม่ถึง5,000เราก็ซื้อเลยได้ซิมด้วยนั่นซื้อเลยซื้ออยู่ภาคอีสานนั่นเสร็จแล้วเอาเบอร์ไปให้โยมก็ถามเบอร์แล้วก็บอกโยมไป086086248938เนี่ยให้โยมไปโยมเอาไปให้เจ้าคณะตำบลครับเรื่องเกิดเลยคนนี้เจ้าคณะตำบลโทรไปหาฮัลโหลพระสอยใช่ไหมครับแล้วท่านเป็นใครเราก็ถามเนี่ยเราไม่รู้ เราก็ไม่รู้เจ้าคณะตำบลโทรไปแล้วท่านเป็นใครผมเจ้าคณะตำบลทับค้างว่ะ เอ้าแล้วโทรมาทำไมเล่าท่านอยู่ไหนผมก็บอกตอนนั้นผมอยู่พิจิตรมาเขาย้อยได้ไหมบอกได้แต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้ต้องอีก10 วันนู่นเพราะไปงานปริวาสอยู่ที่พิจิตรนู่นเอ้า10 วันก็10 วันแล้วเราก็ถามย้อนไปว่าจะให้ไปทำอะไรเดี๋ยวรู้นะเดี๋ยวรู้แล้วก็วางหูเลยไม่ยอมไม่รอด้วยวางหูเลยเสร็จแล้วก็พอได้10 วันปั๊บโทรเลยเพราะพอวันที่10เรากำลังจะเดินทางอยู่แล้วฮัลโหลอยู่ไหนมาได้ยังวะเราก็พอนั่นก็เราก็บอกได้พอวันที่4แล้วก็ในวันที่3เราก็เดินทางถึงอำเภอเขาย้อยไปถึงก็ถามบอกจะให้ทำอะไรเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ว่ะพอเช้าวันที่4 กุมภาพันธ์ปั๊บก็ไปเลยไปดูวัดกันเราก็ไปดูทำอะไรดูวัดจำเป็นเนี่ยต้องไปดูไปครับไปเขาไปถึงเราก็ลงดูเหมือนกันนะไปเห็นโบสถ์เขาโบสถ์จตุรมุขเขาทำเป็นลายปูนปั้นทั้งหมดเลยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปั้นกำลังจะปั้นทำเป็นลวดลายอะไรต่ออะไรเต็มหมดเลยทั้งข้างนอกทั้งข้างในข้างนอกเป็นพระเวสสันดรชาดก13 กันข้างในเป็นตั้งแต่ชั้นสันดุสิตลงมาจนกระทั่งถึงปรินิพพานลองคิดดูก็แล้วกันปูนปั้นนูนต่ำผมใช้เวลาปั้นมาตั้งแต่ผมไปอยู่ที่นั่นตก
เกือบ20 ปี เดือนกุมภาเนี่ยเต็ม20 ปี ผมใช้เงินไป13 ล้านล้านที่14กำลังจ่ายไป100,000แต่ผมไม่ได้หาพระป่านะก็ได้กฐินนั่นแหละยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จผมก็เลยลาออก ตอนแรกเขานิมนต์ให้ผมไปเนี่ยเป็นเจ้าวาดเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าให้เป็นเจ้าวาดถ้าผมรู้ผมก็ไม่ไป พอดูวัดเสร็จเรียบร้อย ผมเห็นโบสถ์ปั๊บผมถามช่างบอกช่างโบสถ์นี่เขาทำลายไว้เนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ยเขาทำเป็นลายปูนปั้นทั้งหมดเลยเหรอครับว่ะพอครับเท่านั้นผมสมองผมเล่นปื๊ดเลยใครมาเป็นเจ้าวาดวัดนี้สวยชิบหาย สมองมันเล่นปื๊ดเลยครับสวยชิบหายแล้วใครมาเป็นเจ้าวาดวันนี้พอดูวัดเรียบร้อยเลยก็จะจัดอะไรตรงไหนนะมันเป็นป่าเล็กๆป่าไม่มากสวนสันติเป็นป่าเล็กๆเป็นป่าช้าเก่าเราก็เดินเข้าไปในกุฏิครับกุฏิเจ้าวาดนั่นแหละเดินเข้าไปพอเข้าไปถึงปั๊บเจ้ารัตบลบอกเอ้ามาพร้อมกันแล้วนิมนต์เชียนโตเอาที่เอานิมนต์เชียนโตไอเรายังนั่งงงอยู่เลยครับเชียนโตเสร็จแล้วพอเชียนโตเสร็จยังไม่ทันมอบใบตาตั้งรักษาการแล้วผมบอกเนี่ยถ้ารู้ว่าให้มาเป็นเจ้าวาดไม่มาหรอกบอกงี้เลยพูดงี้เลยแล้วก็อยู่ที่นั่น19 ปีกว่าเกือบ20 ปีนี่เกือบ20 ปีคณะสงฆ์ต้องการให้ผมมาอยู่อีกวัดหนึ่งให้ผมมาอยู่อีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดเก่าแก่วัดเดิมของจังหวัดตำบลทับคางมาก็มาอยู่ก็มาอยู่ไม่ยากหรอกเป็นนั่งให้เขาด่าหัวเล่นถ้าเขาด่าไม่พอใจเมื่อไหร่เราก็ลาออกเปิดแอนตอนนี้ยังไม่ได้แต่งตั้งเป็นเจ้าวาดนะตอนนี้ยังแค่รักษาการอยู่ใครจะไปเรียกอธิการไม่ได้นะเรียกอธิการถือว่าผิดกฎหมายแอบแต่งตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นพระอาจารย์ธรรมดานี่แหละพระธรรมดาเนี่ยถ้าไม่ซวยจริงๆไม่ได้เป็นนะครับผมซวย3 ครั้งซวย3 ครั้งครั้งแรกตอนสมัยที่ไปอยู่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากอันนั้นเข้าไปอนุเคราะห์เขาครั้งที่2ก็นั่นแหละวัดสวนครั้งที่3ก็เนี่ยวัดเทพประชุมนิมิตรมีพระองค์หนึ่งเขาได้รับการแต่งตั้งเขาพูดไงรู้ไหมเนี่ยดูที่แกได้รับการแต่งตั้งปั๊บแกหนีกลับบ้านเลยกลับไปไม่มาเลยพอมาอีกทีนึงชาวบ้านเขาว่าเอาแกก็บอกว่าพอว่าแกมากๆแกก็ไปอีกรอบหนึ่งจบเลยไม่มาเลยคราวนี้ผมเจอหน้าแกบอกทำไมหนีทำไมเราก็ตั้งให้เป็นเจ้าวาดแกอดีตแกเป็นมหาปรริญญาด้วยนะแกบอกแหมเอาภูเขามาใส่ให้ผมเสร็จแล้วเขาแต่งตั้งให้ผมเป็นรักษาการผมก็บอกเนี่ยท่านไม่เอาภูเขาลูกเดียวผมมาโดน2 ลูก โดน2 ลูก บอกถ้าไม่ซวยจริงๆไม่ได้เป็นหรอกครับอย่าเป็นหนี้ให้เป็นนายหน้าอย่าเป็นขี้ข้าให้เป็นนายประกันถ้าอยากเป็นเปรตให้เป็นมรรคทายกถ้าอยากตกนรกขุมโลกันให้เป็นสมภารเจ้าวัดท่านลองเอาไปคิดดูนะผมกรบทเนี้ยโยมมรรคทายกเก่าตอนที่เป็นมรรคทายกบวชผมเขาบอกให้ผมฟังผมก็จำมาจนทุกวันนี้ไม่ได้จดหรอกครับจำอยู่ในสมองจำจริงๆจำไม่ลืมเลยใครจะเอาไปใช้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะไม่สงวนลิขสิทธิ์หรอกกว่าให้ฟังอีกรอบก็ได้ถ้าใครจำได้ก็แล้วไปถ้าจำไม่ได้ก็ถ้าจะมาจดก็ได้นะจดเอาขออีกรอบนะจัดไปให้เดี๋ยวนี้ อย่าเป็นหนี้ให้เป็นนายหน้าถ้าอยากเป็นขี้ข้าให้เป็นนายประกันถ้าอยากเป็นเปรตให้เป็นมรรคทายกถ้าอยากตกนรกขุมโลกันให้เป็นสมภารเจ้าวัดสังเกตดูเถอะเราจะเห็นในสิ่งเหล่านี้เยอะอย่าเป็นนี่เป็นนายหน้าอย่าเป็นขี้ข้านะเป็นนายประกันเนี่ยเราเห็นกันอยู่ไปค้ำประกันไอ้นู่นมาค้ำประกันไอ้นี่ค้ำประกันบ้านค้ำประกันรถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาทวงเขาไม่ไปทวงคนซื้อหรอกมาทวงคนค้ำประกันเห็นไหมฮะมาทวงคนค้ำประกันแล้วก็ที่เป็นเปรต
ที่เป็นมรรคทายกเป็นเปรตเพราะอะไรเพราะชอบอันไหนที่เขาใส่ไว้เยอะๆเนี่ยเวลามรรคทายกมาวัดอันไหนที่เขาใส่ไว้เยอะในจานไหนมีของเยอะๆนะเขาหยิบใส่ย่ามเข้าไปก่อนเหลือไว้พอประมาณเอาไว้ถวายพระพอประมาณที่เหลือเอาไปละมันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปที่วัดอยู่วัดหนึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อไว้ก็เลยนะเขาถวายมะขามเทศความจริงมีมะขามเทศมากๆก็ดีนะพระไม่ต้องเทศ เขาถวายมะขามเทศมาจานหนึ่งทีนี้มันพูนจานแล้วโอ้โหแล้วฝักสวยๆเหมาะโอ้โหหน้าหม่ำทั้งนั้นเลยมันวางอยู่ใกล้ผมแกมาถึงสะกิดผมท่านจับจานไว้ทีไอเราก็ไม่รู้ว่าจับทำไมเราก็จับพอจับปั๊บแกก็หยิบเอาฝักพูนเลยครับใส่ย่ามอันนี้เห็นกระตาเลยครับถึงได้กล้าพูดเต็มปากเลยว่าอยากเป็นเปรตให้เป็นมรรคทายกเอาไปก่อนพระเลยที่จริงนะเราไปบิณฑบาตมาเนี่ยอาหารที่เราบิณฑบาตมาเนี่ยเราสามารถเอาไปแจกใครก็ได้แต่อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะแจกเขาเนี่ยให้เราเอามาแจกพระกันก่อนเอามาแจกพระพวกเราเนี่ยเพราะเขาตั้งใจใส่มาให้เราเอามาแจกกันมาแบ่งกันฉันที่สำคัญที่สุดให้เรานึกถึงสมเด็จพ่อเราก่อนเพราะที่เราได้ประโยชน์มาทุกวันเนี่ยก็คือสมเด็จพ่อเราให้มาอย่างน้อยที่สุดให้นึกถึงสมเด็จพ่อเอามาบูชาไม่ใช่ถวายนะใครอย่าไปว่าถวายนะบูชาคุณของพระพุทธเจ้าอิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวลังพุทธะปูเชมินั่นแหละเพราะว่าหลายคนก็ว่ามะว่าคนเดียวก็ว่ามิอันนี้มหามีหลายรูปเลยเนี่ยมหามีหลายรูปอยู่ตรงไหนหลบอยู่ซอกไหนมุมไหนก็ไม่รู้นะต้องขออภัยด้วยเราบูชาคุณของพระพุทธเจ้าก่อนแล้วเราก็ว่าปฏิสังขายโยยถาปัจจยังไปด้วยช่วยได้นะครับอย่าลืมว่ายถาปัจจยังนี่ช่วยได้โดยเฉพาะคุณใสที่เขาทำใส่มาทำได้นะครับผมไปอเมริกาเขาก่อนนู้นนะมีฝรั่งมาให้ผมน้ำมนต์ให้ผีฝรั่งนี่มันแรงกันนะผมก็ปกติผมก็ใช้เมตตานะครับผมไม่ได้ใช้คงกระพันไม่ใช่โหดร้ายแล้วครับผมเมตตาผมน้ำมนต์ให้เขาก็ให้เขามีความสุขนะแผ่เมตตาให้เขามันโดดเข้าผมครับมันโดดเข้าผมมาอยู่ในพุงปวดท้องผมเสกยถาปัจจยังเนี่ยแล้วก็ดื่มเข้าไปแล้วก็ไปนั่งในส้วมถ่ายพรวดออกไปเลยเรียบร้อยครับไม่เหลือหรอกให้เรามั่นนะยถาปัจจยังนะถ้าผูกผีก็ประคตเอวนะประคตเอวนะผูกผีก็ประคตเอวไม่สงวนนี่ก็เสร็จนะครับถ้าใครอยากได้เพราะของเหล่านี้เป็นของเก่าของโบราณที่คนโบราณก็สอนไว้ผมได้รับการสอนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็เรามีอะไรดีแล้วเขาแบ่งกันในฐานะที่พวกเราทั้งหลายนั้นเป็นเพื่อนสหธรรมิกด้วยกันนะถึงจะต่างถิ่นต่างอะไรก็แล้วแต่เราถือว่าเราเป็นสหธรรมิกกันสิ่งใดที่เกิดประโยชน์กับพระศาสนาอย่าลืมนะเราแผ่เผื่อกันไปพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี้ผีฝรั่ง ผีฝรั่งมันเข้าเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยก่อนที่เราจะนุ่งผ้าก่อนที่เราจะฉันก่อนที่เราจะนอนก่อนที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ก่อนผมไปอเมริกาคราวที่แล้วเนี่ยก่อนจะกลับไปฉันบุฟเฟ่กันตักใครตักมันใครอยากจะฉันอะไรก็ตักเอาอยากจะหม่ำแล้วก็ตักเอาเองมันมีครอบครัวของฝรั่งดูเหมือนจะเป็นเม็กซิกันนะเพราะรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนฝรั่งมันออกไปทางเม็กซิกันแต่เขาคุยกันฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับผมรู้แต่เยสโนโอเคเท่านั้นแหละ thank you เท่านั้นอย่างอื่นไม่รู้หรอกพูดจนมือเมื่อยหมดนะผมคุยกับฝรั่งมือเมื่อยหมดผมก็นั่งสังเกตนะตาเรานี่แหละสังเกตแล้วหูเราก็คอยฟังด้วยถึงจะฟังไม่รู้เรื่องเราก็พอจะรู้ว่าก่อนที่เขาจะบริโภคอาหารนะเขาไปตักอาหารมาเสร็จแล้วก็มานั่งตรงเนี้ยนั่งตรงเนี้ยนี่ก็ชามข้าวเขาอะนั่งทำนี้เสร็จแล้วเขาก็ลงท้าย
อาเมนนะเห็นไหมฮะเขานึกถึงพระเจ้าของเขานะเขาขอบคุณพระเจ้าเขาที่มอบอาหารให้เขาเพราะนั้นเราก็ต้องนึกถึงบ้างดิไม่ต้องไปกลัวใครอายใครแล้วว่ามันในใจก็ได้ว่ามันดังๆก็ได้ชวนกันว่าก็ได้อยู่ร่วมกันแล้วก็ปฏิสังขายโยนี่ต้องว่าไว้ก่อนนะข้อแรกพิจารณาอาหารก่อนเพื่อเป็นสติของพวกเราด้วยนะมันเป็นสติของพวกเราด้วยถ้าเราทำบ่อยๆบ่อยๆมันจะเคยมันจะเกิดความเคยชินพอถึงเวลาหยิบอะไรปั๊บจิตมันจะไปตรงนั้นทันทีเนี่ยมันเป็นประโยชน์สำหรับนักปฏิบัตินะครับเป็นประโยชน์สำหรับนักปฏิบัติโดยที่เราไม่ต้องไปเกรงอันนี้ก็ตีระฆังนานแล้วก็ตีระฆังด้วยเรื่องอะไรฮะผมก็ว่าเพลินไปเลยไหนอ๋อหลวงพ่อธงชัยนั่งอยู่ข้างหลังได้เวลาบรรยายแล้วนะวันนี้ทางสำนักได้อาราธนาท่านพระครูพิพัฒน์ธีรากรเจ้าวาดวัดไตรมาสถิตตำบลโคกกอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงามาบรรยายธรรมให้พวกเราทั้งหลายได้รับฟังกันเพื่อประกอบการประพฤติปฏิบัติบัดนี้ได้เวลาแล้วก็ขอกราบอาราธนาครับผมโอ้แรงยังเยอะดึงพ้นเลยนิมนต์ทุกเขากราบหนึ่งกราบสองกราบสาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอความสวัสดีย่อมมีแก่เราผู้เพียรเพ่งในการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับนั่งตามสบายนะครับ ในวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาถวายข้อคิดสะกิดเตือนใจในเรื่องของการศึกษาธรรมนะครับ เมื่อคืนเราก็ได้ยินพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมาปรารภเรื่องปริวาสกรรมซึ่งถ้าเราเคยไปเข้าปริวาสทั่วไปเนี่ยส่วนมากน้อยที่จะพูดเรื่องปริวาสกรรมเรื่องวินัยเพราะส่วนมากเท่าที่จัดกันมาก็เป็นแบบคล้ายๆว่าเถรส่งบาตรทำตามกันมานะทำตามกันเขาว่าอย่างนั้นแต่ว่าเนี่ยหลวงพ่อได้มาอธิบายทำให้เราได้เข้าใจนะแล้วก็ได้น้อมนำเอาที่ท่านได้ปรารภพูดให้เราฟังเนี่ยเอาไปปฏิบัติส่วนตัวนะครับ
เพราะว่าเรื่องวินัยกรรมหรือเกี่ยวกับการประพฤติวุฒานวิธีในการประพฤติปฏิบัติเนี่ย มันเป็นเรื่องเฉพาะตนนะครับมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ก็อยู่ที่เรานะครับเราจะทำตามที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ได้ยินได้ฟังขอบคิดใคร่ควรเข้าใจแล้วก็น้อมนำเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้บริสุทธิ์ท่านก็แปลเอาไว้ว่าปริวาสแปลว่าอย่างไรนะหมายถึงว่ารอบกรรมก็หมายถึงการกระทำผมก็แปลของผมตัวเองเหมือนกันปริวาสกรรมก็คือเป็นการเจตนาหรือเป็นการกระทำที่คอยสังเกตพฤติกรรมหรือการกระทำของเราที่รอบตัวรอบกายรอบจิตเมื่อเรามาปฏิญาณตนว่าเป็นผู้ที่เข้ารับในการที่จะพัฒนาตัวซึ่งเราได้พลั้งเผลอผิดหรือบกพร่องในการกระทำใดๆทางกายวาจาจึงทำให้เสี้ยวเศษของสงฆ์มันก็จางคลายหายไปเรียกว่าสังฆาทิเศษคำว่าสังฆาทิเศษคือยังมีเศษเสี้ยวของความเป็นสงฆ์ยังเหลืออยู่เราก็มาพัฒนาเพิ่มเติมใหม่นะครับมาพัฒนาเพิ่มเติมใหม่เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองทั้งร่างกายจิตใจของเราเนี่ยให้เต็มบริบูรณ์ด้วยการสังเกตรอบตัวรอบกายรอบใจนะเมื่อเราสังเกตตัวเราเองรอบกายรอบใจอยู่อย่างนี้แล้วมันก็จะทำให้อินทรีย์มันพัฒนาความศรัทธาสัตตินทรีย์มันพัฒนาขึ้นความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นยิ่งเชื่อมั่นตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งเชื่อพระพุทธมากขึ้นเชื่อพระธรรมคำสอนมากขึ้นเชื่อองค์คุณที่จะนำสู่เป็นพระอริยะมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราขาดศรัทธาหรือใจของเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้เนี่ยมันอย่างอื่นมันก็หายหมดเพราะว่าศรัทธานี่มันเป็นมารดาแห่งธรรมถ้าไม่มีศรัทธาแล้วความเปลี่ยนก็หายากสติก็ยากสมาธิก็ยากปัญญาก็ยากแต่ถ้าพอมีศรัทธาความเปลี่ยนก็เริ่มมาสติก็เริ่มมีสมาธิก็เริ่มก่อปัญญาก็เริ่มแจ้งดังนั้นพวกเราที่มาประพฤติปฏิบัติอยู่ปริวาสกรรมในครั้งนี้ก็ผมถือว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองนะครับและที่พวกเราได้มาพบปะสังสรรค์กันในครั้งนี้มันไม่ใช่บังเอิญนะครับมันไม่ใช่บังเอิญมันเป็นเรื่องของการจัดสรรของกรรมเป็นเรื่องการจัดสรรของกรรมนะแม้นว่ามาถึงวัดม่อนฤาษีแล้วถ้าไม่ได้พบปะไม่ได้สนทนาธรรมไม่ได้คุยกันไม่พบกันคุยกันก็ไม่เจอกันมาเนี่ยหลายคนหลายองค์หลายท่านนะครับมากันมาถึงม่อนฤาษีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้พบปะไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้สนทนาธรรมกันไม่ได้ปรารภธรรมเพื่อส่งเสริมให้เรามีความรู้สึกตัวเพิ่มพูนขึ้นนะมันก็ไปตามเรื่องของมันดังนั้นเรามาพบในครั้งนี้ในอดีตเราต้องเคยพบกันมาแล้วนะต้องมาพบกันแล้วเราก็ต้องมาร่วมกันประพฤติปฏิบัติที่นี่มาแล้วนะที่นี่เรียกว่าม่อนฤาษีสมัยก่อนม่อนฤาษีก็คือเป็นที่ประพฤติปฏิบัติของพระโพธิสัตว์เป็นที่ประพฤติปฏิบัติของพระโพธิสัตว์ในยุคก่อนสมัยก่อนเหมือนกับที่วัดเกตุมพ
ผมเคยไปเข้าปริวาสที่วัดเกตุมสมัยนั้น 1,400 รูปนะครับออก10 กว่าโบสถ์นะครับสวดกันจนสว่าง 1,400 รูปนะแต่ที่นี่มี1,000 กว่ารูปไหมก็1,200 รูปผมก็เคยมาที่1,200 รูปมาสร้างเจดีย์ปีนั้นนะ2นั่นแหละสูงสุดแต่ยังไม่มีที่ไหนลบสถิติวัดพระบาทตากผ้าได้ 3,000 กว่ารูปโอ้โห 3,000 กว่ารูปคิดดูขนาดไหนนะครับกว่าจะรวมกว่าจะสวดกว่าโอ้จึงเป็นที่มาของขอหมู่แล้วก็สวดออกทีละ3 รูปมันมากมันก็ต้องปรับให้เข้ากับสมัยนะครับในคืนนี้ที่มาคุยกันก็อยากให้ท่านว่าได้ยินได้ฟังเรื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาอธิบายตอนกลางคืนแล้วก็ตอนหัวรุ่งเกี่ยวกับปริวาสกับก็จะทำให้เราได้เข้าใจมากขึ้นผมไปหลายที่นะส่วนมากไม่ค่อยพูดถึงเรื่องวินัยเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องวินัยมันขัดใจพระแต่จริงเหมือนหลวงพ่อบอกนะถ้าพูดวินัยมันต้องขัดกล่อมเกลาจิตใจของพระพูดธรรมะขัดใจโยมผมว่าไม่ใช่พูดธรรมะก็ขัดเกลาของเกลาจิตใจพระเนี่ยทั้งสองอย่างพูดธรรมะในวันนี้ก็อยากจะมาพูดเรื่องกว้างๆแล้วก็ค่อยๆสรุปลงมาให้ละเอียดนะก็นั่งคิดอยู่หลายวันนะก่อนจะมาได้ก็ยังคิดว่ากูจะเอาเรื่องอะไรมาพูดให้พระฟังเพราะว่าพระนี่ศึกษามาแล้วนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกปริญญา1 ระ9อภิธรรมบางองค์ก็เป็นพุทธศาสตร์บัณฑิตเรียนรู้หมดแล้วนะแล้วมาพูดทำไมมาพูดเรื่องที่เขาเรียนรู้มาแล้วพูดทำไมเพราะว่ากูรู้หมดแล้วเลยไม่ใส่ใจไม่สนใจเวลาพูดการที่เราได้ฟังธรรมอยู่บ่อยๆมันเป็นเหตุให้เกิดให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะผมว่าคนที่บรรลุธรรมคือเข้าใจตัวเองรู้จักตัวเองแต่เมื่อก่อนนี่เราศึกษาเรียนรู้เราคิดว่าที่เราศึกษาธรรมะฟังธรรมะสาธยายแสดงธรรมะก็ได้ถ้ายังไม่เข้าใจตัวเองก็แปลว่าไม่เข้าถึงธรรมแล้วก็ยังไม่เข้าใจธรรมะที่แท้จริงไม่เข้าใจธรรมะที่แท้จริงคนที่เข้าใจธรรมะที่แท้จริงแล้วจะต้องเข้าใจตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วเป็นยังไงเพราะว่าคนที่เข้าใจตัวเองแล้วไปประพฤติปฏิบัติธรรมธรรมย่อมรักษาผู้นั้นไม่ให้ตนเองทำให้ตัวเป็นทุกข์ถ้ากราบใดที่เราศึกษาธรรมะแล้วผ่านนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกปริญญามาแล้วอภิธรรมเป็นด็อกเตอร์แล้วก็ตามนะถ้ายังทำให้ตัวเองเป็นทุกข์อยู่แปลว่าไม่เข้าใจธรรมะนะไม่เข้าใจธรรมะดังนั้นเหตุที่ทำให้เราได้เข้าใจตัวเองก็มา5 ประการที่เราได้ยินได้ฟังที่เราเสือมา1คือฟังธรรม2สาธยายธรรมฟังแล้วไม่เข้าใจก็จดไว้สาธยายธรรม3แสดงธรรม4สนทนาธรรม5ภาวนาธรรมคือทดลองธรรม5อย่างเนี่ยจะทำให้เข้าใจตัวเองนะดังนั้นวันนี้ผมก็จะมาพูดที่หลวงพ่อพุทธทาสพูดไว้นานเนี่ยว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศแต่ผมไม่พูดตามของท่านเพราะท่านพูดไว้หมดแล้วนะทีนี้ผมจะกลับมาว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมามีในตนตัวเราจะชิบหายถ้าศีลธรรมไม่กลับมามีในตนนะครับตัวเราจะชิบหายเนี่ยก็ทำมาความเข้าใจว่าศีลที่หลวงพ่อพูดไว้เมื่อตอนเช้ากับตอนเมื่อคืนนั้นก็คือทำให้กายใจปกติทำให้กายใจของเราเนี่ยมันปกติส่วนคุณธรรมก็จะทำให้เราปลอดโปร่งโล่งเบาจากทุกข์ได้ปกติแล้วมันยังมีทุกข์นะทีนี้มาพูดกันเรื่องศีลก่อนนะศีลก็มีอยู่3 ระดับนะอันนี้พูดแบบ
เราไม่ได้รักษานะส่วนอีกคนหนึ่งเมื่อรับแล้วรักษาทำความสะอาดเช็ดถูเช็ดแต่ว่าขับไม่เป็นครับไม่ได้ทรงศีลคือไม่ได้ขี่ศีลไม่ได้ทรงศีลเมื่อไม่ได้ขี่ศีลเราก็ไม่ได้ประโยชน์จากศีลไม่ได้ประโยชน์จากรถยนต์เขาให้มาแล้วเขาให้มาเรารับเหมือนที่เราไปขอศีลมายังพันเตเลยศีลห้าศีล8หรือแม้กระทั่งศีล10ศีล227ที่เรารับมาจากอุปชาอาจารย์เรารับมาแล้วแต่เราไม่ได้รักษาแล้วเราไม่ได้ส่งเพียงแต่สวดท่องนั้นรับมาแล้วนะคือยังท่องศีลก็นั้นแต่ว่าไม่ได้ส่งแล้วยังไม่เป็นผู้ที่มีใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับศีลได้นะดังนั้นในเรื่องศีลเนี่ยมันจะทำให้กายใจปกติแล้วเราจะรู้ได้ยังไงเพราะอานิสงส์ของศีลก็สีเลนะสุขติงยันติที่ในกายกับใจปกติที่นั้นจะนำความสุขมาให้สีเลนะโภคสัมปทาที่ใดกายใจปกติจะนำโภคทรัพย์ของพระอริยเจ้าก็คือกายเบาจิตเบาสีเลนะนิพุติงยันติที่ใดกายใจเป็นปกติที่นั้นจะดับทุกข์ในกายในใจของเราได้เนี่ยเราก็รู้มาแล้วศึกษามาแล้วถามว่าท่านรับศีลมาแล้วท่านรักษาไหมรักษาศีลไหมรักษาศีลเนี่ยท่านทรงและท่านเกิดประโยชน์กายใจกับเราปกติไหมแล้วก็มาดูที่ผลอีกว่าจะเป็นศีล5ก็ดีศีล8ก็ดีศีล10ก็ดีศีล227ไม่พูดถึงศีลของภิกษุณีนะครับว่ากายใจของเราปกติไหมในขณะนี้เรานั่งฟังธรรมด้วยศีลหรือไม่มีความสุขไหมในขณะที่เราฟังธรรมหรือในขณะที่เรานั่งภาวนาเรานั่งปฏิบัติเรามีความสุขไหมกายของเราเบาไหมใจของเราเบาไหมทุกในกายในใจของเราที่มีก่อนเก่ามันระงับไปไหมเนี่ยเมื่อเราสำรวจตรวจดูแล้วเราก็จะเห็นถึงความบริสุทธิ์ศีลภายนอกก็คือศีลปฏิโมกข์ก็ศีล5ศีล8ศีล10ศีล200นี่เป็นศีลภายนอกนะครับส่วนศีลภายในก็เป็นอินทรีย์สังวรการสำรวมระวังเมื่อก่อนนี้ผมไม่เข้าใจคิดว่าการสำรวมก็คือจดจ้องควบคุมบังคับนะเราสังเกตดูถ้าคนไหนพอไปเริ่มปฏิบัติศีลภายในแล้วจะเครียดถ้าพอเครียดนี่แปลว่ามันไม่เข้าภาวะปกตินะครับพอเคร่งมากแล้วสังเกตดูหน้าดำก็เครียดหน้านิ้วคิ้วขมวดงุดงิดแล้วแปลว่ามันไม่ใช่ภาวะของศีลนะครับบางองค์ยิ่งเคร่งมากยิ่งเครียดมากจนว่าต้องศึกษาลาเพศหรือบางองค์ก็เพี้ยนประสาทละที่หูไม่ไหวเครียดมากบางองค์ก็มีนะบวชเป็นพระโอ้ยไอ้นุกอบัตินี่ก็มันอันนี้ก็มันศึกไปเป็นเนรดีกว่าไปเป็นเนรดีกว่าวะพอเป็นเนรก็ไปเป็นโยมดีกว่าสักเป็นพระโพธิสัตว์สักมันเป็นอย่างไงแปลว่ามันผิดมันเห็นผิดนะแต่ถ้าผู้ใดที่ประพฤติปฏิบัติศีลภายนอกท่านลองดูนะว่ามันมีความสุขไหมเช่นศีลภายนอกไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในของรักของใคร่ผู้อื่นไม่พูดเท็จผู้อื่นไม่ประทุษร้ายสติด้วยการเสพของมึนเมามีไรนะลองดูที่ว่ามันมีถ้าเราไม่คิดฆ่าเขาเราไม่คิดขโมยทรัพย์จากเขาไม่คิดผิดลูกผัวเมียใครเราไม่คิดที่จะโกหกเราไม่คิดที่จะไปดื่มเหล้าหรือประทุษร้ายสติเนี่ยมันมีความสุขกว่าไหมกับคนที่คิดฆ่ากับคนที่จะคิดไปฆ่าเขาเนี่ยมันเร่าร้อนมันเป็นทุกข์คนที่คิดที่จะขโมยทรัพย์ก็
ต้องคอยจดจ้องคอยหาวิธีหาเพราะเร่าร้อนไปพึกผิดในลูกผัวเมียใครก็เหมือนกันเหมือนคนที่จะโกหกเท็จพูดคำเท็จต่อผู้อื่นเนี่ยหลอกลวงต้มตุ๋นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้เราเล่าหลอนไม่มีความสุขส่วนเสพสุราเมลัยก็ทำให้เราไม่มีความสุขแต่บางคนก็คิดว่าอาจจะมีความสุขก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่มีความสุขนี่คือศีลภายนอกนะครับถามว่าตอนนี้ท่านบริสุทธิ์แล้วไหมศีลภายนอกตอนนี้ท่านฆ่าสัตว์ท่านคิดไปฆ่าก็ไม่มีท่านคิดไปลักทรัพย์ของคนอื่นไม่มีท่านคิดไปผิดลูกผัวเมียใครไหมตอนนี้ก็ไม่มีท่านคิดจะไปพูดเท็จกับคนใดไหมก็ไม่มีท่านคิดจะดื่มสุราเมลัยไหมก็ไม่มีแต่ศีลภายนอกท่านบริสุทธิ์แล้วต่อมาเป็นอธิศีลไม่เบียดเบียนตนเองไม่ลักทรัพย์ของตนเองไม่ประพฤติผิดในของรักของใครของตนเองไม่เท็จตัวเองไม่ประทุษร้ายสติของตัวเองแล้วว่าแต่ตอนนี้ท่านต้องมาสำรวมระวังเมื่อท่านไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในลูกผัวเมียใครไม่พูดเท็จไม่ดื่มสุราเมลัยแล้วตอนนี้ท่านต้องไม่เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนตนเองทำไมคือทำให้ตัวเองเดือดร้อนนั่งแล้วไม่สบายนั่งแล้วร้อนก้นนั่งแล้วปวดหัวเข่านั่งแล้วจุกเสียดแสบร้อนในท้องนั่งแล้วปวดหลังนั่งแล้วมึนตื้อทื่อทึบนั่งแล้วไม่มีความสุขก็แปลว่าศีลข้างในเรายังไม่มีอย่างนั้นเราต้องมาทำแล้วเราต้องมาเริ่มต้นใหม่แล้วแต่ส่วนมากเท่าที่ผมสังเกตมาเราไม่ใส่ใจไม่สนใจในเรื่องศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราคิดว่าพอเราบวชแล้วเราเป็นพระศีล227แล้วมันจริงหรือเปล่าสัก150ไม่รู้จะได้ไหมผมเอาแค่ศีล5ผมว่าก็ที่ผมมาพูดไม่พูดศีล227ไม่พูดศีล10พูดแค่ศีล5เนี่ยก็ขี้เกียจจะทำให้เราดีขึ้นแล้วเอาแค่ศีล5เนี่ยเอานะไม่เบียดเบียนตนเองเอาข้อเดียวก็พอนะอย่าทำให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานถ้าคนไหนทำให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานนั่นแปลว่าเราเบียดเบียนตนเองฆ่าสัตว์ฆ่าตัวเองผ่อนส่งทำให้เจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็ไม่ได้รับศีลเราไม่ได้รักษาศีลเราไม่ได้ทรงศีลเราไม่เป็นผู้มีศีลทีนี้เราก็ต้องมาพัฒนาไปยังไงก็เพื่อให้กายใจเราเป็นปกติกายใจเราเป็นปกติเป็นยังไงก็คือมีความสุขกายเบาจิตเบาแล้วทำให้ทุกข์ที่มีมาแต่ก่อนเก่ามันจางคลายหายไปเนี่ยอันนี้พูดแบบง่ายๆไม่ต้องยกบาลียกบาลีแล้วบางทีบางองค์ก็ไม่ได้เรียนอย่าว่าแต่องค์ไม่ได้เรียนองค์ที่เรียนแล้วบางทีก็ยังไม่ปกตินะยังทำไม่ได้นะเพราะว่าเพียงแต่รู้แต่ยังไม่เห็นธรรมแล้วยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติแล้วยังไม่ได้ละแล้วยังไม่วิมุตติหลุดพ้นในหลวงพ่อจำเนียนท่านพูดไว้ปฏิบัติ5อย่างรู้ธรรมะแต่ไม่เห็นธรรมะเห็นธรรมะแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติแล้วยังไม่ละปฏิบัตินะเดินจงกรมนั่งสมาธิถือธุดงค์อยู่ป่าอยู่เขาแต่ไม่ละบางองค์ก็พยายามละอยู่แต่องค์วิมุตติยังไม่หลุดยังไม่เป็นอิสระดังนั้นเราต้องกลับมานะครับกลับมาไม่ใช่แต่ฟังอย่างเดียวนะเพราะว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะต้องพร้อมกันไปด้วยสุตตมยปัญญาที่เกิดจากการฟังจิตตมยปัญญาที่เกิดจากการคบคิดใคร่ครวญทำความเข้าใจภาวนาทำไปด้วยนะแต่ถ้าเกิดปัญญาแล้ว
ไม่มีปัญหาจากการฟังไม่มีปัญหาจากการคิดไม่มีปัญหาจากการทำพอเกิดปัญญาแล้วเกิดแสงสว่างเกิดความเข้าใจแล้วนะดังนั้นเราก็ต้องมาพัฒนาจะทำยังไงก็ได้ทำให้เรามีความสุขกายสุขใจเหมือนกับที่เราสวดนะสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วดีเป็นยังไงก็คือมีความสุขกายเบาจิตเบาทุกข์ในกายระงับดับทางร่างกายและจิตใจเมื่อเราสามารถทำให้กายใจของเราสงบระงับมีความสุขแล้วก็เรียกว่าปริสุทธโธบริสุทธิ์จากกามฉันทะพยาบาทะถีนมิทธะอุทธัจจกุจจะวิจิกิจฉาเมื่อเราเข้าสู่ถึงภาวะแห่งความเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็จะเกิดสมาหิโตคือเกิดความตั้งมั่นลงในความไม่หวั่นไหวนะนี่เราไม่ได้พิจารณาในเรื่องศีลเราปฏิบัติมาหลายปีบวชมาหลายปีศึกษามาก็เยอะผ่านในการปฏิบัติมาก็นานพูดธรรมะสอนธรรมะจนน้ำลายแตกฟองแต่ว่าทำให้กายใจปกติสักชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงในขณะที่ฟังธรรมเราฟังธรรมไว้ปลอดโปร่งโล่งเบาสงบสบายให้ทุกข์ในกายในใจเขาระงับดับไปเนี่ยเรายังทำไม่ได้เลยนะอย่างงั้นเมื่อเราบริสุทธิ์แล้วสมมุตินะบริสุทธิ์บริสุทธโธไม่มีกามฉันทะไม่มีพยาบาทะไม่มีถีนมิทธะไม่มีอุทธัจจะกุกุจจะไม่มีวิจิกิจฉาแล้วหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้ารู้สึกว่าเย็นหายใจออกเบาสบายนี่เรียกว่ากายใจเป็นปกตินะครับจนกว่าเข้าไปสู่ความตั้งมั่นลงในความไม่หวั่นและไหวเมื่อก่อนนี้เราเข้าใจสมาธิคือต้องหยุดต้องนิ่งกายต้องหยุดนิ่งลมหายใจต้องหยุดนะเราเข้าใจว่าอย่างนั้นเลยมานั่งบริกรรมภาวนากำหนดยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังพุทโธหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้จะทำให้กายมันหยุดนิ่งอย่างนี้เมื่อก่อนแต่ไม่ใช่นะครับสัมมาสมาธิคือต้องตั้งมั่นลงในความไม่หวั่นไม่ไหวตั้งมั่นลงนะคำว่าตั้งมั่นนี่ต้องตีความไม่เข้าใจไม่ใช่นิ่งอย่างเดียวไม่เป็นสัมมาสมาธิถ้าเป็นสมาธิก็เป็นสมาธิตุ่มสมาธิแบบต้นไม้ที่ตายแล้วมันไม่ใช่เป็นต้นไม้ที่มีชีวิตต้นไม้ที่มีชีวิตที่มันยังมีโอนเอ็นโยกเยกนะแต่ถ้าต้นไม้ตายแล้วไม่มีใบแล้วมันไม่เกิดคุณประโยชน์มันไม่ผลิดอกไม่ออกผลได้มันไม่ขยายมันไม่ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญได้ต้องตั้งมั่นลงในความไม่หวั่นต้องท่านให้เข้าใจความหมายนะครับเมื่อมีสมาธิจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่ในความไม่หวั่นไหวแล้วนะก็แปลว่าองค์ของสมาธิเราก็พร้อมแต่ยังไม่เกิดปัญญาจะเกิดปัญญาตอนไหนก็ต้องกรรมนิโยนะครับควรแก่การงานสมัยใดควรนิ่งถ้านิ่งแล้วมันเกิดคุณเกิดประโยชน์ให้นิ่งไว้สมัยใดที่นิ่งแล้วมันไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์ไม่ควรหยุดนิ่งสมัยใดที่เคลื่อนไหวมันเกิดคุณเกิดประโยชน์ก็เคลื่อนไหวในขณะเคลื่อนไหวก็มีความตั้งมั่นอยู่นะแต่ถ้าเคลื่อนไหวแล้วมันไม่มีคุณไม่มีประโยชน์ก็ไม่ควรเคลื่อนไหวนี่จึงเรียกว่ากรรมนิโยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วเราเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าผู้ที่ได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดเข้าใจทำความเข้าใจขอบคิดใกล้ควรและเอามาฝึกมาหัดปฏิบัติจนว่าผ่านทุกข์ออกไปได้นั่นเชื่อว่าได้ปฏิบัติดีแล้วเราที่ได้ศึกษาผ่านนักธรรมตรีนักธรรมโทเป็นมหาปริญญาเป็นอภิธรรมบัณฑิตเป็นพุทธศาสตร์บัณฑิตเป็นด็อกเตอร์แล้วเนี่ยถามดูถือว่าถามตัวเองว่าเราได้ปฏิบัติดีแล้วหรือยังในขณะที่ท่านกำลังฟังธรรมอยู่ปฏิบัติไปด้วยฟังไปด้วยคิดไปด้วยมันจะได้ผลก็คือฟังด้วยคิดด้วยแล้วก็ทำด้วยในขณะเดียวกันนะครับเอาฟังก็ฟังเดี๋ยวกับเพียงแต่กำหนดรู้
ไม่ได้ดำริออกเพียงแต่กำหนดรู้ธรรมว่าท่านพูดอะไรรู้เนี่ยแต่ไม่ได้ดำริออก ไม่ดำริออกจากทุกข์กำหนดรู้ทุกข์แต่ไม่ได้ดำริออกจากทุกข์นะครับเมื่อดำริออกจากทุกข์แล้วยังไม่พอนะเราไม่ได้เจรจาพูดคุยกับความทุกข์ไม่มีสัมมากัมมันโตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความทุกข์สัมมาชีวูเลี้ยงชีวิตชอบในขณะที่ยังมีความทุกข์เราก็ไม่มีสัมมาวาจาโมเพียรสัมมาสติสัมมาสมาธิมันก็ไม่เกิดสัมมาญาณทัศนะมันไม่เกิดสัมมาญาณทัศนะวิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์ได้นะเราก็จะได้รู้ตัวของเราเองการที่เราศึกษาธรรมะมาเพื่อให้เข้าใจตัวเองในพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นนะพูดในเรื่องสอนมาที่ตัวเรานะแต่ว่าวิธีหลากหลายในสูตรนั้นสูตรนี้สูตรนี้ในพระวินัยก็ดีในพระสูตรก็ดีในพระธรรมก็ดีรวมมาเพื่อที่จะให้เข้าใจตัวเองให้รู้จักตัวเองนะในพระไตรปิฎกพูดอะไรเรื่องกายเรื่องเวทนาเรื่องจิตเรื่องธรรมเรื่องความเพียร4 อย่างเรื่องอิทธิบาท4 อย่างก็อยู่ในตัวอยู่ในกายในกายในอินทรีย์5พละ5ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา5 อย่างก็ในตัวเราพูดในเรื่องสติสัมโพชฌงค์ก็อยู่ในตัวเราพูดในอริยมรรคมีองค์8ก็อยู่ในตัวเราเราต้องกลับมาว่าที่เราศึกษามาแล้วเราเข้าใจตัวไหมในกายก็เรามี6 บัพพะมีลมหายใจมีกิริยาบท4มีการคุยมีสัมปัญญะบัพพะมีธาตุ4มีอาการ32มีอสุภะเข้าในกายก็เรามีเวทนา9ในกายก็เรามีจิต16ในกายก็เรามีธรรม37ประการก็ล้วนแต่รวบรวมมาทั้ง 84,000 มาอยู่ในโพธิปักษ์37ประการทั้งนั้นเลยแต่ว่าที่เราศึกษาเรียนรู้มาแล้วที่ไปเทศไปสอนไปสั่งเขาเนี่ยเรากลับเอามาสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วเราปฏิบัติดีแล้วไหมดีไหมที่เรากำลังมานั่งปฏิบัติที่เราศึกษาเราดีไหมมีความสุขไหมกายเบาจิตเบาไหมทุกข์ในกายในใจระงับไหมไม่ใช่นั่งไปร้อนก้นปวดหัวเข่าเจ็บเอวเจ็บหลังมึนเมื่อยเบื่อก็แปลว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ปฏิบัติดีเลยใช่ไหมต้องดูตัวเองมาศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมไม่ใช่มาฟังว่าเขาพูดเรื่องอะไรไม่ใช่ฟังแล้วต้องเข้ามาในใจแล้วก็ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมไม่เข้าใจแต่ว่าอยากให้เขามาเข้าใจอยากให้อาจารย์มาเข้าใจแต่ว่าตัวเองไม่เข้าใจพูดธรรมะแล้วไม่เข้ามาในใจเนี่ยโอปัญญิโกน้อมธรรมที่เราได้ยินได้ฟังเข้ามาในใจเข้ามาในใจของเราเข้ามาในใจเราดีไหมดีไหมนั่งในขณะเนี้ยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วดีไหมตอนนี้ดีไหมดีไหมเราก็เป็นผู้เชื่อฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่าเราได้ลงมือปฏิบัติให้ตัวเองดีขึ้นแล้วหรือยังสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติตรงแล้วเอาตรงนี้เราปฏิบัติตรงหรือยังฮะจมูกกงกับสะดือหูกงกับไหล่ทั้งสองหัวตรงคอตรงหลังตรงเอวตรงแล้วต้องให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจตรงกันก็เรียกว่าเห็นรูปได้ยินรูปได้กลิ่นรูปได้รสได้เห็นรูปได้ยินรูปได้กลิ่นรูปได้รสรูปได้สัมผัสรูปได้รู้รูปมันจึงตรงกันเห็นรูปด้วยได้ยินเสียงรูปด้วยได้กลิ่นได้กลิ่นรูปด้วยได้รสรูปด้วยได้สัมผัสรูปด้วยได้รู้รูปด้วยนี่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจมันอยู่ที่เดียวกันที่เราศึกษามาเราได้
ได้ปฏิบัติตรงไหมเอาทีนี้นี่ตรงภายนอกเรากรวดน้ำอุชุในกรณีก็มีอุชุปฏิบัติตรงทำกายให้ตรงทำจิตให้ตรงทำความเห็นให้ตรงลองทำกายให้ตรงทำจิตให้ตรงทำความเห็นให้ตรงนี่ลองทำดิจมูกกงกับสะดือดูดิจมูกก็ตรงกับสะดือไหมหูกงกับไหล่ทั้งสองไหมหัวตรงไหมนี่เป็นย่าปักคอกแล้วก็เป็นอนุบาลก่อนเกณฑ์ในการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะการศึกษาธรรมก็คือการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมก็คือการศึกษาธรรมเมื่อเราศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมแล้วเราก็เข้าใจในธรรมคำว่าเข้าใจในธรรมก็คือเข้าใจในตนเข้าใจในตัวผู้ที่ปฏิบัติธรรมจะไม่ทำตัวทำตนให้เป็นทุกข์ถ้าเรายังพูดนานแล้วเกินพูดเบื่อเป็นทุกข์ก็คือเป็นสุขก็เป็นทุกข์แล้วใครทำใครทำให้ตัวเองเป็นทุกข์กูใครทำให้เราร้อนก้นใครทำให้เราปวดหัวเข่าเราศึกษามาแล้วแต่ว่าไม่ได้เอามาปฏิบัติเพียงแต่กำหนดรู้แต่ไม่ได้กำหนดหลักในอริยสัจในอริยสัจคือความจริงของธรรมะหนึ่งต้องกำหนดรู้สองต้องกำหนดละสามต้องกำหนดให้แจ้งสี่ต้องกำหนดให้ถึงที่สุดดับไม่เหลือเราก็เรียนกันมาแล้วฟังกันมาแล้วอ่านแล้วเทศสอนคนอื่นแล้วบอกคนอื่นแล้วนะแต่เวลาพอความทุกข์เกิดกับตัวเราไม่เข้าไปหาเหตุที่ตัวเองทำให้ทุกข์ถามว่าเราร้อนก้นปวดหลังจุกเสียดแสบร้อนในท้องเจ็บเอวอึดอัดแน่นคับอกคับใจไม่สบายอกไม่สบายใจลุ่งอกไม่ลุ่งอกไม่ลุ่งใจปวดหลังมึนเมื่อยหัวไหล่หัวบ่าต้นคอหน้านิ้วคิ้วขมวดปวดแสบอยู่สมองตื้อทื่อทึบที่ถามว่าใครทำเราทำเองไหมพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหามาทำให้เราปวดก้นไหมปวดหลังมึนตื้อทึบเบื่อเส้นหงุดหงิดรำคาญใครทำแล้วก็ไม่โทษตัวเองด้วยให้เราพูดเลยเห็นไหมทีนี้เรามาเริ่มปรับใหม่เรามาปรับใหม่เริ่มจากการปฏิบัติให้ดีก่อนทำยังไงนะครับเนี่ยในตัวของเราเนี่ยมันมีอัตโนมัติมันมีอัตโนมัติลองเนี่ยท่านลองทำอย่างนี้ทำกายใจให้ปกติมีศีลก่อนก็เรียกว่ากายคตาสติระลึกรู้ทั่วไปในกายอันนี้มานั่งแล้วที่มันโง่ที่สุดคือมานั่งให้ตัวเองปวดก้นแล้วมานั่งกำหนดว่าปวดหนอทำให้ตัวเองปวดหลังแล้วก็มานั่งกำหนดว่าปวดหนอบนคือโง่ที่สุดเลยนะครับตัวเองมาทำให้ทุกข์แล้วก็มากำหนดให้มันบ้าหรือเปล่าเนี่ย พระองค์บอกแล้วเมื่อใดเห็นทุกข์รู้ชัดว่าเห็นทุกข์พอเห็นทุกข์แล้วเราปวดก้นปวดหัวเข่าปวดเอวปวดหลังบึนเบื่อเมื่อเซ็งหงุดหงิดคุ้งซ่านรำคาญขี้เกียจขี้ข้านง่วงเหงามันเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละองค์ที่สองคือเป็นองค์ของปัญญาต้องดำริออกเราจะทำอย่างไรดีเนาะที่จะออกจากร้อนก้นจะทำยังไงให้หายปวดหัวเข่าหายปวดปวดหลังปวดมึนเมื่อยหายเบื่อหายแสงหายหงุดหงิดหายมืดเหมือนอนทกาศดำริออกแต่ส่วนมากเราเพียงแต่รู้มักมันไม่เดินเพราะอะไรมันทำมาหลายปีแล้วมันจึงไม่พัฒนากว่าที่ผมจะได้มาเจอตัวนี้ก็พรรษา24แล้วนะครับพรรษา24แล้วกว่าที่จะมาเจอเมื่อเราทำนี่ผมให้กำหนดรู้มีสติระลึกรู้กำหนดภาวนาภาวนาก็ไว้นะอาจารย์เขาบอกไว้อย่างนั้น
ภาวนาภาวนากำหนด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 เนี่ยกำหนดกำหนดภาวนาบอกไว้กำหนดกำหนดเราก็ภาวนากัน24 ปีนะที่ผมทำอยู่อย่างเงี้ยโอ้ในที่สุดผมก็มารู้ตัวเองโอ้แล้วนี่มันโง่นี่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์แล้วมากำหนดให้ทุกข์มันดับมันโง่เมื่อก่อนเร่งใหม่ๆนี่เข้าใจว่าบรรลุด้วยนะ พอแล้วผมนั่ง4 ชั่วโมงผมมานั่งมันปวดมันเข็ดแล้วมันทุกข์กำหนดอาจารย์ไว้ก็โอ้จะมันดับตึ้งโอ้ทุกข์มันหายโอ้สงสัยบรรลุธรรมแล้ว มันหายจริงๆนะครับ แต่ว่าพอเผลอๆมาอีกแล้วทีนี้แรงกว่าเก่าอีกเมื่อก่อน4 ชั่วโมงหายเดี๋ยวนี้8 ชั่วโมงมันยังไม่หายเลยโอ้โหทุกครั้งที่ 2แล้วเนี่ยดังนั้นจึงขอถวายนะครับเราเริ่มเรียกว่ามัคคาปฏิปทาคือเป็นมัคปฏิบัติมัคของพุทธะไม่ใช่มัคของพระโพธิสัตว์ถ้ามัคของพระโพธิสัตว์เนี่ยสัมมาทิฏฐิเห็นชอบเป็นอย่างไรแล้วก็ต้องบอกไปสัมมาสังกัปปะดำริชอบเป็นอย่างไรก็ต้องนี่เป็นมรรคโพธิสัตว์นะครับสัมมาวาจาพูดอย่างไรก็ต้องพูดเป็นตามตำราสัมมากัมมันโตต้องการงานเนี่ยไปตามตำราสัมมาชีโวก็ต้องเลี้ยงชีวิตตามตำรานี่มรรคโพธิสัตว์นะครับมรรคนี่คือจะต้องไปสร้างบารมีทำต่อไปเรื่อยๆที่จะเป็นพระพุทธเจ้าต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ต่อไปข้างหน้า3,581,493 พระองค์หรือ94 พระองค์แล้วไม่รู้จำไม่ได้3,584,000ใช่ไหมนี่เป็นมรรคโพธิสัตว์นะครับถามว่าตอนที่สมัยพระพุทธองค์ทรงบรรลุนั่นนะท่านเห็นทุกข์เนี่ยท่านต้องเอาตามที่นั้นไหมเห็นทุกข์ตรงไหนก็ดำริออกจากทุกข์ตรงนั้นแล้วก็เจรจาพูดคุยกับความทุกข์ตรงนั้นสัมมากัมมันโตท่านไม่ใช่ไปพูดกับใครเดียพูดกับตัวเองดูก่อนเจ้าปวดเจ้าเข็ดเจ้าเมื่อยเจ้าเป็นนายช่างสร้างเรือนล่ำไปวันนี้เรารู้จักเราหักยอดเรือนเจ้าเสร็จแล้วพูดกับตัวเองพูดกับตัวเองสัมมากัมมันโตการงานชอบไม่ใช่ท่านไปทำกับเหมือนตำราเดียท่านนั่งอยู่กับที่นั่งอยู่กับที่สัมมากัมมันโตก็คือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ให้ตัวเองสัมมาชีโวก็คือเลี้ยงชีวิตคือเลี้ยงให้ตัวเองให้ทุกข์มันน้อยลงให้ทุกข์มันน้อยสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมเปลี่ยนชอบก็คือพยายามไว้สังเกตดูว่าพอเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนว่ามันเกิดปกติมีศีลสบายนั่งโปร่งโล่งเบามีความสุขแล้วมันจะเพลินสังเกตไหมเวลาปกวันไหนช่วงไหนจะเกิดเรานั่งโอ้วันนี้เดินนั่งสมาธิโอ้สบายไม่นานนะทักเดียวก็มันไม่คิดอะไรมากแล้วนะมันโปร่งโล่งหมดแล้วไม่ต้องคิดว่าพรุ่งนี้ต้องบิณฑบาตนะครับเดี๋ยวก็เอามาตั้งไว้แถวหมดไข่ลวกอะไรเต็มหมดไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่เรื่องคิดทำมาหากินอะไรไม่ต้องแล้วพอฉันเสร็จแล้วก็นอนก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยๆทำตอนบ่ายพอทำตอนบ่ายกินมากครับกินจนเหมือนมันกินมากทีนี้พอมานั่งตอนฟังอาจารย์สอยพูดไปเถอะองค์ไหนที่มีต้นไม้เป็นที่พึ่งก็เห็นไหมก็มาจากเราไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ประคับประคองไม่ได้รับศีลไม่ได้รักษาศีลไม่ได้ทรงศีลไม่ได้ทำให้ไก่
ที่เรามาอยู่ปริวัติกรรมมันทำกายทำจิตให้มันรอบตัวรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยดังนั้นเรามาประพฤติปฏิบัติในครั้งนี้ ผมว่ามีหลายองค์หลายท่านที่ผมเล่ไปดูแล้วเพราะตอนนี้ผมท่านทั้งหลายนี่อยู่ในจิตผมหมดแล้วอยู่ในจิตของผมหมดแล้วตรงเนี้ยมองทีเดียวเห็นหมดเลยทุกองค์นะแต่ว่ามันไม่เท่ากันบางองค์ก็เป็นสัตว์นรกบางองค์ก็เป็นเปรตบางองค์ก็เป็นอสุรกายบางองค์ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานบางองค์ก็เป็นมนุษย์บางองค์ก็เป็นเทวดาบางองค์ก็เป็นพรหมบางองค์ก็เป็นอริยะแต่ไม่มีองค์ไหนเลยที่นิพพานนะอยู่ในจิตของผมหมดแล้วนะเนี่ยมองเนี่ยมองแล้วอย่างนั้นเราต้องกลับมานะครับกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเริ่มจากปฏิบัติให้ดีก่อนแล้วก็ปฏิบัติให้ตรงก่อนเอายังไงเอาท่านลองทำดูที่ว่าท่านจะทำได้ไหมหนึ่งทำยังไงทำให้ดีอย่าให้ร้อนก้นอย่าให้ปวดหัวเข่าอย่าให้เจ็บเอวเจ็บหลังทำได้ไหมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าที่สอนเขาไว้ว่าให้ทำดีโยมปฏิบัติดีนะยังจำได้หรือเปล่าว่าสอนเขาไว้ว่าให้ทำดีปู่ตายายที่สอนเขาไว้ว่าให้ทำดีเราเป็นพระสอนญาติสอนโยมว่าให้ทำดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตัวเองทำไม่ได้มันก็น่าคิดอยู่นะน่าคิดไหมหลอกตัวเองหรือเปล่า หลอกตัวเองหรือเปล่าอันนี้เราต้องกลับมานะครับอันนี้เบื้องก้นคือทำยังไงหายร้อนก้นแค่เกร็ง เกร็งกล้ามเนื้อก้นขึ้นหน่อยท่านก็หายร้อนก้นแล้วนะครับถ้าปวดหัวเข่าก็ท่านกายคตาสติทำไมที่เขานั่งสมาธิที่หมุนเนี่ยพูดอย่างนี้เนี่ยฉันนี่ว่าจะเพราะอะไรวะเพราะมันเคลื่อนย้ายครับมันหายปวดหายเข็ดหายเมื่อยโอ้มันดีนะ ก็ผมไปเห็นทิเบตที่ผมไปจำพรรษาอยู่ที่อินเดียอยู่6 เดือนเขาก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยก็นั่งสมาธิก็นั่งได้เป็นวันๆนะตั้งแต่ตี 4จนถึง3 ทุ่มก็นั่งได้นะไอเราก็ไปว่าเขาแล้วแหมนั่งบ้าอะไรวะนั่งไม่เป็นสมาธิเลยมันต้องนั่งแบบนี้ไม่ถึง45 นาทีพระไทยไปหมดแล้ว พระทิเบตผมก็เลยเอามาใช้ครับนี่ท่านก็เหมือนกันนะครับแล้วท่านจัดให้ตั้งศูนย์หัวให้ตรงตั้งคอให้ตรงกระดูกสันหลังให้ตรงลืมไปก็ถ่ายออกทีวี อันเนี้ยเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกระดูกเส้นเอ็นเล็กกล้ามเนื้อก็เรียกว่าวิชาผมเมื่อก่อนนี้ผมอ่านหนังสือกำลังภายในเยอะนะก็ว่าวิชาเคลื่อนย้ายกระดูกและเส้นเอ็นเนี่ยผมนึกว่ามันโม้แต่จริงๆนะครับถ้าบรรลุสูงสุดแล้วเนี่ยสามารถถอดกระดูกถอดออกมาแล้วก็พับได้หมดแล้วเข้าไปอยู่ในปิ๊บน้ำมันก๊าซได้อยู่ในกระเป๋าได้ก็ถอดกระดูกนั่นคือบรรลุขั้นสูงสุดนะครับบรรลุขั้นสูงสุดเนี่ยเราถอดฉะนั้นเราก็ต้องเอามาใช้เคลื่อนย้ายกระดูกเส้นเอ็นแล้วที่พระองค์บอกว่าถ้าผู้ใดต้องการที่จะให้เกิดสติปัญญามากเรียกว่ากายคตาสติและรู้ทั่วไปในกายนะครับเราก็ต้องดูกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อแต่ละข้อเนี่ยแล้วพอนั่งอย่างเงี้ยเราก็โดนว่าอีกถ้าไปสายวิปัสสนาจารย์นี่ผมว่าหลายองค์นะที่เป็นวิปัสสนาผ่านญาณมาแล้วตอนนี้จนว่าญาณข้างซ้ายมากกว่าข้างขวาแล้วเนี่ยหลาย ผ่านญาณมาหลายคอร์สแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ได้มันเป็นกิเลส เห็นไหม
ถ้าพอไปนั่งกระดุกกระดิกอย่างนี้ก็หาว่าเป็นกิเลสแต่ไม่เข้าใจในพระธรรมคำสอนของพระ อาศัยกิเลสที่ละเอียดเพื่อละกิเลสหยาบถ้าเรายังนั่งทนอยู่อย่างนี้นะมันบางทีมันทนไม่ไหวพอทนไม่ไหวมันก็ต้องเลิกต้องละจากการปฏิบัติไปแปลว่าเราแพ้แต่พอเราอาศัยกิเลสที่ละเอียดกว่าเพื่อละกิเลสหยาบมันสบายขึ้นอ่ะนั่งต่อได้อีกเป็นชั่วโมงอ่ะคิดดูดิแต่ถ้าเปิดเลยครับไปแล้วระเบิดเห็นไหมสู้ไม่ไหวค่อยชาติหน้า ชาตินี้สู้ไม่ไหวนะเอาต้องปฏิบัติด้วยนะไม่ใช่ฟังอย่างเดียวต้องทำด้วยเอาตอนนี้ก็ต้องท่านเบื้องต้นตั้งศูนย์ก่อนนะครับอย่าให้เสียศูนย์มานั่งฟังทำแบบเสียศูนย์เนี่ยมันดูพระพุทธรูปเป็นตัวอย่างดูดีพระพุทธองค์คออย่างนี้ไหม มีไหมมีพระพุทธรูปองค์ไหนไหมที่ ไม่มีฮะไม่มีหรอกนะที่จะมีอยู่หน่อยคือพระอุปคุต อุปคุตอะนะก็ที่เอียงอย่างนั้นไม่ได้หันไปดูว่าดวงจันทร์ขึ้นตรงหัวหรือยังจะได้จบบาท นะเห็นไหมในพระพุทธรูปจมูกตรงหูตรงคอตรงหลังตรงแล้วเราก็ได้ยินนะวิปัสสนาจารย์เขาจะพูดอยู่นะอ้าวนั่งหัวตรงคอตรงหลังตรงนะวิปัสสนาจารย์บอกนะแต่ตัววิปัสสนาจารย์เองก็นั่ง เนี่ยมันพูดได้แต่ว่ามันทำยากผมมารู้ตัวนี้ว่าเราผิดแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงอย่างแท้จริงผมเริ่มปฏิบัติอุชุปฏิปันโนปฏิบัติเนี่ย21 ปีแล้วนะยังตรงไม่ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เลยแต่ว่าดีหน่อยตอนนี้มันต้องจัดหมดนะครับที่หัวเน่าถ้าที่หัวเน่าแข็งนะที่หัวเน่ามันเป็นแผ่นเป็นดานแข็งมันจะเจ็บเอวมันจะคดนะนี่ถ้าหน้าอกมันตึงลิ้นปี่มันตึงเนี่ยมันจะปวดหลังมันจะปวดหลังทีนี้ถ้าองค์ไหนถ้าหน้านิ้วคิ้วก็หมวดอยู่นะมันจะไม่โล่งในหัวเหมือนเวลาเรานั่งสมาธิไหมจ้องออกไปข้างนอกหลวงปู่ดุลบอกจิตส่องไปข้างนอกจิตส่องไปข้างนอกมันไม่เข้าในตัวงั้นเราต้องกลับมานะครับกลับมาเริ่มใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่แล้วมาคิดว่าชั่ว7 ทีดี7 หน เริ่มใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีบุญเราจะไม่ได้พบไม่ได้คุยถ้าองค์ไหนต้องการที่จะประพฤติปฏิบัติไปสู่ความหลุดพ้นจริงๆนะยกเว้นแต่องค์ไหนที่ปรารถนาตนเป็นพระโพธิสัตว์หรือจะสร้างบารมีต่อไปในอนาคตก็ไม่ต้องทำนะแต่ถ้าองค์ไหนต้องการที่จะเข้าสู่ภาวะแห่งความเป็นพุทธะมันต้องปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติรู้ออกจากทุกข์แล้วก็สามีจิตปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมนี่นำไปสู่เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นนะครับอุจุงกายังตามหลักผมไปศึกษาในพระไตรปิฎกมาไม่ได้อ่านมากเหมือนเจ้าวาดที่นี่หรอกนะแต่เราเอามีอยู่แค่สูตรเดียวนั้นนะที่พระองค์พูดไว้ชัดมากแล้วก็สอนละเอียดตั้งแต่การหาที่ก่อนไปอยู่ป่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอไปอยู่ป่าภิกษุทั้งหลายไปอยู่โคนไม้ภิกษุทั้งหลายไปอยู่ที่เรือนว่างเมื่อไปที่นั้นแล้วคู่ขาเข้ามาแล้วพระองค์บอกว่า
ทำหมดเลย เราลองไปทำตามดิลองไปทำตามคู่ขาเข้ามา แล้วก็อูชุงทรงตัวให้ตรง แต่ส่วนมากเราไปแปลว่า อูชุอูชุงกับอูชุเนี่ยมันคล้ายกันนะอูชุงมือทรงขึ้นเนี่ยแล้วที่ท่านนั่งมาทั้งหมดเนี่ยสังเกตดูมีองค์ไหนบ้างที่ทรงมีแต่สุดครับ เนี่ยมันผิดมันติดกระดุมเม็ดแรกมันผิดแล้วผมก็เพิ่งมาทำเมื่อพรรษา25แล้วคิดดูดิมันโง่มาตั้ง20 กว่าปีมันสุดมันจึงไม่พัฒนามันไม่เจริญในธรรมพอเราเริ่มทำตามพระพุทธเจ้าทีละขั้นทีละตอนทีละขั้นทีละตอนทีละขั้นมันกลายเป็นว่ามันพัฒนาทำให้ตัวเราเป็นแก่นมากขึ้นแก่นมากขึ้นมากขึ้นนะครับอันนี้เราโตมาหลายปีบวชมาหลายปีแล้วเหมือนไม้ขี้หนอนนะครับไม่มีแก่นเลยโตต้นใหญ่แต่ว่าข้างในไม่เป็นแก่นเลยไม่มีแก่นเลยนะอย่างนั้นเราต้องพัฒนาอูชุงกับยังอูชุงตั้งศูนย์หัวศูนย์คอศูนย์หลังศูนย์เอวเหมือนรถยนต์ที่เขาจะส่งออกมาป้ายแดงเนี่ยก็ต้องเช็คหมดแล้วก็ต้องตั้งศูนย์มันเรียบร้อยนะไม่ให้กินซ้ายไม่ให้กินขวาเมย์ก็เลยก็เช็คหมดเรียบร้อยเลยแล้วจึงเอาไปใช้งานได้พวกเราก็เหมือนกันนะครับในการปฏิบัติตรงเนี่ยคือเป็นการตั้งศูนย์เนี่ยเราไม่ได้มาปฏิบัติแบบเสียศูนย์ถ้าเรามาปฏิบัติแบบเสียศูนย์ก็คือเราขาดหุ้นนะขาดหุ้นส่วนกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราปฏิบัติตามตัวของเราเองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ละชั่วผู้เว้นชั่วผู้ทำดีผู้จิตใจให้สงบปลอดโปร่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติรู้ออกจากทุกข์ปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมเนี่ยมันแปลกไหมเราอยากปฏิบัติให้มีความสุขแต่กลับมาทำให้ตัวเองเป็นทุกข์มันแปลกไหมท่านว่าแปลกไหมนั่งไปแทนที่จะมีความสุขความสงบกลับทุกข์มากขึ้นเลยมันแปลกไหมก็แปลว่าเราไม่ได้มรรคของเราหรือว่ามรรคปฏิปทาที่นำไปสู่การตรัสรู้เนี่ยเราไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยที่เราทำมาหลายปีแล้วเนี่ยทำมาหลายปีแล้วมันไม่ได้พัฒนาเนี่ยถ้าพัฒนาเนี่ยมันจะทำให้โปร่งโล่งเบาสบายขึ้นในตัวนะครับนะอย่างนั้นเราก็ลองมาทำลองดูนะครับลองนั่งลองทำอย่างนี้ก่อนนะนั่งยังไงมันไม่ปวดเอวไม่ปวดหัวเข่าทีนี้ถ้าคนไหนถ้าไม่อยากให้ปวดหัวเข่านะครับให้ท่านหยุดลมหายใจวิธีพระองค์บอกไว้แล้วนั่นนะครับภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอมาเรือนว่างแล้วคู่ขาเข้ามาอูชุงกายังตั้งกายให้ตรงดำรงนึกรู้ตัวสติเนี่ยมันเป็นตัวสัญญามันเป็นตัวที่สองเพราะว่าตัวสติเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับสัญญาส่วนสัมปชัญญะไปสัมปชัญญะไปสัมพันธ์กับเวทนาปัจจุบันนึกรู้ไว้รอบเฉพาะหน้านึกรู้ให้รอบนะครับนึกรู้ให้รอบเฉพาะหน้าเลยให้สติของเราเนี่ยนึกรู้ให้รอบเฉพาะหน้าเพราะปาริมุขขังแต่ว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยมีสติตั้งมั่นนั่นเถียวเขาแปลนะเขาแปลมาเนี่ยแต่ในบาลีปาริมุขขังที่เขาบางเล่มครูบาอาจารย์ก็บอกว่าปาริก็คือรอบเฉพาะหน้ามีสติรู้รอบเฉพาะทำไมจะต้องให้นึกรู้เฉพาะหน้านึกรอบรู้เฉพาะหน้าเพราะในหน้ามีตาในหน้ามีตาไหมมีในหน้ามีหูไหม
ในหน้ามีจมูกไหมในหน้ามีลิ้นไหมในหน้ามีกายไหมในหน้ามีใจไหมในหน้าก็มีกายนะถ้าไม่มีกายมันตั้งหน้าไม่ได้ ในหน้ามีกายนะในหน้ามีกายถ้าไม่มีกายมันก็ตั้งหน้าไม่ได้มันจึงมีกายด้วยนะแล้วในหน้ามีใจไหมมีใจเห็นไหมพอนึกรู้ไว้เลยฉันเอาหน้ามันจะรู้ตารู้หูรู้จมูกรู้ลิ้นรู้กายรู้ใจตัวเองไงเห็นไหมนะรู้รอบเฉพาะหน้าแล้วพอรู้รอบเฉพาะหน้าแล้วทำไมพระองค์จึงสอนว่าเมื่อมีสติระลึกรู้เฉพาะหน้าแล้วหายใจเข้ารู้นั่นเทียวหายใจออกรู้นั่นเทียวเพราะลมหายใจเป็นกายสังขารเป็นปัจจัยที่จะปรุงแต่งให้เกิดตาปรุงแต่งให้เกิดหูปรุงแต่งให้เกิดจมูกปรุงแต่งให้เกิดลิ้นปรุงแต่งให้เกิดกายปรุงแต่งให้เกิดใจปรุงแต่งให้เกิดสติเนี่ยแล้วทำยังไงพอบอกว่ากำหนดรู้ยาวก็รู้ชัดเวลาออกยาวก็รู้ชัดเวลาเข้านะหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดหายใจออกยาวก็รู้ชัดนะรู้ไปถ้าเดียวมันจะสั้นลงในอานาปานสติเนี่ยลมหายใจยาวเป็นลมหายใจหยาบลมหายใจที่สั้นเป็นลมหายใจละเอียดแต่หลวงพ่อพุทธทาสท่านอธิบายไว้ลมหายใจเป็นลมหายใจละเอียดก็ถูกเหมือนกันก็คือท่านเอาลมหายใจของคนภายนอกเอาว่าเป็นลมหายใจละเอียดถ้าลมหายใจสั้นก็คือเหมือนกับหมามันไล่เหี้ยขึ้นต้นไม้แต่ในใช่อย่างนั้นนะแต่ในอานาปานสตินั้นลมหายใจยาวเป็นลมหายใจหยาบนะพอลมหายใจสั้นมันค่อยละเอียดลงมันค่อยละเอียดลงค่อยละเอียดลงค่อยละเอียดลงเหมือนนาฬิกาที่มีลูกตุ่มนะที่มันไขลานเต็มนะมันจะแกว่งยาวใช่ไหมแกว่งยาวนี่คือหยาบพอมันหมดลานไขแล้วนะมันจะเห็นไหมนะนี่คือลมหายใจในอนาปาลมหายใจในอนาปานี่คือลมหายใจสั้นไปจนสุดไม่เข้าไม่ออกหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดหายใจออกก็ชัดหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดออกพอหยุดปั๊บไม่เข้าไม่ออกเราจะทำการระงับลมหายใจระงับกายสังขารคือลมหยุดลมหายใจถ้าพอหยุดลมหายใจได้อย่างน้อยท่านก็จะได้จตุตฌานถึงหรือยังเคย ส่วนมากไม่ทันหยุดครับพอมันเกือบตายเลยเดียวเอาว่าไม่ทันไปถึงขั้นที่สี่นะตกใจกลัวเจ้าก่อนถอนขึ้นมาใหม่หายใจใหม่ครับนับหนึ่งใหม่อีกนะพอไปกำหนดไปกำหนดผมจริงที่ยึดแล้วนะเขาจะต้องหัดตายก่อนต้องหัดตายก่อนตายแล้วจิตมันจะเป็นอิสระอันนี้ผมได้พบประสบการณ์มากับตัวทั้งนั้นเลยนะต้องพบจริงๆว่าเวลาตายเวลามันจะตายไปนะผมมันจะหยุดกูตายแล้วเลยนี่มันหลุดลงมาเลยหลุดลงมาเลยแล้วทีเนี้ยโอ้โหโอ้ยจริงๆเลยที่พระพุทธเจ้าพูดไม่บิดผิดเลยแต่ว่ามีองค์ไหนบ้างที่จะไปตรงนี้ครับส่วนมากก็ไปเน้นอยู่ที่ความสงบมืดตะลึตื้อแล้วก็สงบหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้3 หนหรือ7 หน100 หนและ1,000 หนด้วยความไม่ประมาทนิพพานะปัจจโยโหตุนับไปเถิดไม่ทันถึง1,000
หลับแล้วมันเหนื่อยครับ แต่ถ้าท่านกำหนดด้วยอานาปานจริงๆมันไม่เหนื่อยครับมันหยุดของมันเอง มันหยุดของมันเองครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปึ้งแล้วเนี่ยหายปวดหายเข็ดหายหมดเลย จริงๆไม่ได้โม้ จริงๆนะแต่ถ้ายังปวดยังเข็ดอยู่เลยแต่ว่าหนึ่งศีลก็เรายังไม่บริสุทธิ์โธไม่มีศีลเมื่อศีลของเรายังไม่บริสุทธิ์โธไม่โธมันก็ไม่เป็นกรรมไม่เป็นสมาหิโตไม่เป็นสมาธิไม่เป็นสมาธินะครับเราแค่ได้ความสงบแต่ยังไม่เป็นสมาธิแต่บางองค์เข้าใจเป็นตุเป็นตะว่าเป็นสมาธิแล้วขวัญเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นสมาธินิมิตเป็นโน่นนั่นเห็นไอ้โน่นเห็นไอ้นี่อะไรยังของจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแล้วมันก็พูดยากนะเพราะว่าความคิดของเราเนี่ยมันเป็นภาพนะความคิดของเรามันเป็นภาพนะเอาไม่เชื่อเนี่ยท่านนั่งตรงเนี้ยผมจะให้ท่านเห็นเลยเชื่อไหมว่าผมจะทำให้ท่านเห็นเชื่อไหมท่านนั่งหลับตาเนี่ยตอนนี้ท่านจำพรรษาอยู่ที่ไหนท่านนั่งบนเนี่ยท่านอยู่ที่วัดตรงนั้นที่วัดท่านกุฏิของท่านอยู่ตรงไหนท่านก็จะเห็นเลยนะว่ากุฏิท่านอยู่ตรงไหน ที่หน้ากุฏิของท่านมีอะไรบ้างท่านก็จะเห็นนะท่านเลี้ยงหมาไว้กี่ตัวเลี้ยงท่านยังเห็นเลยว่าหมาคนนั้นอยู่กี่ตัวตู้เย็นคนนั้นอยู่ตรงไหนทีวีก็อยู่ไหนห้องนอนก็อยู่ไหนแล้วท่านยังเห็นด้วยว่าที่ในห้องน้ำเนี่ยท่านใช้สบู่ยี่ห้ออะไรแปลงอะไรแต่เนี่ยท่านนั่งหลับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแต่หัวใจอยู่ตรงไหนรู้นะอยู่ตรงไหนแต่ไม่เห็นตาอยู่ตรงไหนก็รู้นะแต่ไม่เห็นนะไม่เห็นตาตัวเองถ้านั่งอย่างนี้ก็เห็นตาตัวเองเห็นไหมแต่รู้ที่กุฏิที่วัดที่ท่านยังเห็นเลยกุฏิท่านอยู่ตรงไหนหน้าประตูมีอะไรในห้องมีห้องพระอยู่ตรงไหนห้องนอนอยู่ตรงไหนตู้เย็นอยู่ไหนห้องพูดอยู่ตรงไหนท่านมองท่านเห็นเลยเมื่อเห็นอย่างนี้เราก็นึกว่าโอ้โหตรงนั้นเห็นภาพที่ไม่ใช่เป็นความจำได้หมายรู้มันไม่ได้เห็นจริงๆถ้าเห็นจริงๆมันต้องมองอย่างนี้เลยมันเห็นเลยที่ผมเห็นเลยที่วัดผมอยู่ตรงไหนผมเห็นตรงนั้นเห็นวัดเห็นวัดเห็นแต่ข้างนอกแต่ไม่เห็นเราเรียนธรรมะมาแล้วไม่เห็นตาทางตัวเองผมไม่เห็นตาแล้วผมเห็นตาไม่เห็นท่านเห็นไหมตาตัวเองไหมเนี่ยทำไมไม่เห็นผมดูก็ไม่เห็นตาตัวเองนะเห็นลูกตาที่มันอยู่ในกระจกแต่มันไม่ได้เห็นตาตัวเองหูเห็นไหมเนี่ยหูเห็นไหมเห็นหูไหมไม่เห็นเห็นไหมไม่กระทั่งจมูกเองไม่เห็นเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้มองด้วยใจเราไม่ได้มองด้วยใจถ้ามองด้วยใจเห็นชัดตาหูหูจมูกและพระทำไมพระองค์จึงบอกว่าต้องมีสติตั้งสติไว้รอบเฉพาะหน้าเมื่อเราตั้งสติไว้รอบเฉพาะหน้าเราจะเห็นตาซ้ายตาขวาหูซ้ายหูขวาจมูกมี
เห็นของจริงธรรมะก็เหมือนกัน ลูกตาก็เราก็เหมือนกันหูก็เรานี่เราไม่คิดมีใครบ้างไหมที่คิดถึงกตาบ้างไม่ค่อยคิดถึงไม่ค่อยนึกถึงลูกตานะกตาจึงไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเห็นจนเป็นตาต้อเนื้อต้อหินต้อลมเป็นตาเพราะเราไม่ได้คิดถึงธรรมนึกถึงธรรมกับความสุขธรรมเราไม่ค่อยคิดไม่นึกถึงคิดก่อนคิดถึงความสงบไอ้ความสงบมันเป็นยังไงเนาะคิดก่อนโอเคความนึกถึงความสงบพอนึกถึงความสงบก็ทำความรู้สึกจนความรู้สึกจนเห็นความสงบพอเห็นความสงบต้องให้เข้าถึงอีกให้เข้าถึงความสงบต้องให้เข้าถึงต้องความสงบเป็นหนึ่งเดียวกับเราแต่นี่เราไม่เอามานั่งภาวนาไปกำหนดอยู่ที่ความสงบมืดตื้อแล้วเกือบกี่ปีแล้วที่ทำมูอย่างเงี้ยมันก็ยังมืดอยู่เหมือนเดิมอ่ะแล้วก็สงบเหมือนเดิมพอออกจากความสงบแล้วเป็นยังไงก็วุ่นวายเหมือนเดิมเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่สงบภายในด้วยนะมันไปสงบอยู่กับข้างนอกมันไปสงบอยู่กับข้างนอกเมื่อสงบอยู่ข้างนอกมันไม่พัฒนามันไม่เกิดองค์ของปัญญาเขาเรียกว่ากรรมนิโยควรแก่การงานนะควรแก่การงานนะมันไม่เจ็บมันไม่แจ้งมันไม่เจ็บมันไม่แจ้งไม่ควรแก่การงานอย่างนั้นที่เราปฏิบัติมาหลายปีดีดักนะบวชมาหลายปีเข้ากรรมฐานมาหลายสายนะถือข้อปฏิบัติแล้วทำไมเราจึงไม่เข้าใจตัวไม่เข้าใจตัวเองเราไม่เข้าใจแม้กระทั่งตาตัวเองหูตัวเองจมูกเองแล้วทำให้ตาตัวเองเจ็บแทนที่ตัวเองจะรักษากลับพาตาที่ตัวเองทำให้เจ็บไปให้คนอื่นช่วยรักษาจริงไหมเราเจ็บเอวนะเราปวดหลังโอ้เจ็บเอวปวดหลังเจ็บก้อนนะเราไม่ได้รักษาด้วยตัวเองไปให้คนอื่นนะช่วยรักษาแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเจ็บยังไงเขาต้องมาถามเราอีกว่าเจ็บแบบไหนแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเจ็บตรงนั้นเจ็บเรารู้เขาไม่รู้แล้วเขาจะรักษาเราได้ไหมท่านว่าเป็นอย่างนี้ไหมทั้งนั้นเลยส่วนมากเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยทำให้ตาเจ็บทำให้หูเจ็บทำให้จมูกเจ็บทำให้ลิ้นเจ็บทำให้กายเจ็บทำให้ใจเจ็บแล้วไปให้คนอื่นรักษามันก็ผิดพุทธประสงค์มันก็เป็นพุทธประสงค์แล้วตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนนั่นแหละที่จะช่วยตนให้พ้นทุกข์ได้นะแต่เรากลับไปหาผู้อื่นช่วยให้รักษาเยียวยากี่โมงแล้วนะกี่นาทีแล้วเนี่ยฮะอย่างอีกตั้ง20ก็เนอะเอาทีนี้กลับมาภาคปฏิบัติดีกว่านะครับภาคปฏิบัตินะถ้าคนไหนจะทำก็ทำแต่คนไหนไม่ทำก็ตามสบายนะครับคือนี่คือเป็นความงดงามของพระพุทธศาสนานะครับพระพุทธศาสนาจริงๆไม่ใช่มีแต่เรื่องมรรคผลนิพพานอย่างเดียวครับมีหมดครับมีพวกสัตว์นรกด้วยมีพวกเปรตด้วยมีพวกอสุรกายมีพวกเดรัจฉานมีมนุษย์เนี่ยเพราะพระพุทธเจ้าก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นสมณะเคยตกนรกเคยเป็นเปรตเคยเป็นอสุรกายเคยเป็นสัตว์เดรัจฉานเคยเป็นมนุษย์เคยเป็นเทวดาเกินไปที่ไม่เป็นอยู่อย่างเดียวคือสุทาวาส5 ชั้นไม่เคยเข้าเมื่อตรัสรู้แล้วจึงไปเข้านอกนั้นเป็นหมดนะครับอย่างนั้นที่บางคนชอบพูดพุทธศาสนาไม่สอนในเรื่องมรรคผลนิพพานอย่าลืมนี่ผมว่ากล่าวตู่พระองค์นะพระองค์สอนหมดนะนี่สัตว์นรกเหตุให้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกนี่เปรตเหตุให้เกิดเป็นเปรตไอ้นี่อสุรกายเหตุเป็นเหตุให้เกิดอสุรกายไอ้นี่สัตว์เดรัจฉานเหตุให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไอ้นี่มนุษย์เหตุให้เกิดเป็นมนุษย์ไอ้นี่เป็นเทวดาเหตุไปเกิดเทวดาไอ้นี่เป็นพระพรหมเหตุไปเกิดพระพรหมไอ้นี่พระอริยะเหตุไปเกิดเป็นไอ้นี่มรรคผลนิพพานเหตุที่จะไปให้ถึงมรรคผลนิพพาน
พระองค์บอกไว้หมดเลยนะอย่างนั้นพระพุทธศาสนาอย่าไปพูดนะครับว่าไม่ได้สอนเรื่องอื่นบางองค์เนี่ยผมได้ยินบ่อยนะพูดเรื่องมรรคผลแล้วจะให้พระทั้งโลกเป็นพระอรหันต์ให้หมดเลยไม่ใช่ไม่ใช่นะครับพระเนี่ยต้องมีพระที่ตกนรกต้องมีนะครับเพราะบางองค์มันยังไม่เชื่อมันต้องทดลองไอ้พระที่เป็นเปรตก็เหมือนกับพระเปรตเนี่ยมันยังไม่เชื่อพระที่เป็นอสุรกายก็เหมือนกันนะชอบหลอกลวงต้มตุนจอกอะไรก็มันต้องมีแล้วทีหลังก็โดนวิบากกรรมมันก็สอนแล้วก็มันจะพัฒนาเพราะว่าการที่จะมันได้กรัสรู้เป็นปรมัตถ์มันต้องผ่านของจริงมาทางนั้นมันต้องผ่านมามันต้องผ่านเพราะว่าตกนรกแล้วมันเป็นทุกข์ขนาดไหนเหมือนพระเตมีใบระลึกชาติได้ว่าเคยตกเป็นพระราชามหากษัตริย์นะว่าเป็นกษัตริย์ตัดสินฆ่าเขาไม่รู้ถูกบ้างผิดบ้างทำให้ตัวเองต้องไปตกนรกพอเกิดมาเป็นชาติเตมีกลับเป็นทำง่อยเปลี่ยเป็นใบ้ไม่พูดเพราะกลัวว่าจะขอให้เป็นกษัตริย์อีกเห็นไหมของจริงมันเป็นอย่างนั้นเราก็เหมือนกันที่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อบอกแล้วบางทีไม่เชื่อถ้าผมว่าเชื่อหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่สอนนะผมว่าเราเนี่ยได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลกันหมดแล้วเพราะเรายังสงสัยอ่ะยังจะจริงไหมเนาะเป็นจริงไหมเนาะจริงไหมเนาะจริงไหมเนาะแล้วบางทีเราก็เห็นว่าไอ้ของไม่ดีเราเห็นว่ามันดีไอ้ของที่ดีเรากลับเห็นว่ามันไม่ดีเนี่ยเหมือนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยทุกคนก็เห็นว่าดีนะทุกคนเห็นว่าดีมาศึกษาธรรมมาปฏิบัติธรรมเห็นดีนะแต่ว่าบางองค์ก็เห็นว่ามันไม่ดีเพราะอะไรเพราะมันยังไม่เห็นคุณของความดีที่ว่ามันดีจริงหรือเปล่าเราได้เลิกตอนนี้เราได้ไปนอนได้ไปนั่งได้ไปเอนได้ไปโม้ได้ไปกินกาแฟได้ไปพูดไปคุยได้ไปดูทีวีไปดูโทรศัพท์ไปดูสับเราว่าน่าจะดีกว่าแต่ถ้าบางองค์บางท่านก็คิดว่าเนี่ยเป็นเวลาที่มีคุณมีประโยชน์มากที่สุดที่ครูบาอาจารย์ที่เขาได้เอาประสบการณ์มาชี้มันเนี่ยก็สนใจใส่ใจก็ฟังตามฟังแล้วก็มาเอามาปฏิบัติคู่ขาเข้ามาอูจุงกายยังตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้รอบเฉพาะหน้าหายใจเข้ารู้นั่นเที่ยวหายใจออกนั่นเที่ยวนั่นแล้วก็ลองตั้งศูนย์สังเกตดูว่าหัวเราตรงคอเราตรงไหมก็เอาตามแบบตัวอย่างพุทธเจ้าอันนี้เรารู้หมดแล้วรู้หมดที่ได้ฟังมาแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามที่รู้ธรรมะแต่ยังไม่เห็นธรรมะเห็นธรรมะยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมแต่ยังไม่ละบางทีก็นั่งตัวตรงนั่งสงบเงียบแต่ก็คอยแลเพื่อนว่าคนไหนมันไม่เข้าท่าว่าตำหนิตีเตียนว่าคนอื่นไม่เข้าเรื่องนั่งโยกเยกอยู่นั่นแหละเห็นไหมเพนที่จะมากลับเข้ามาในตัวกลับมาปรับปรุงตรงมันยังทุกตรงไหนแล้วเราก็จะรู้ตัวเองนะครับถ้ามันยังเจ็บปวดรวดร้าวทรมานอยู่แปลว่าปัญญาศีลสมาธิมันไม่สมดุลกันถ้ามันสมดุลกันครับมันบริสุทธิ์จริงๆแล้วมันเป็นสมาหิโตเป็นสมาธิจริงๆแล้วมันเป็นกรรมนิโยจริงๆครับพอเป็นกรรมนิโยเนี่ยแล้วท่านสะสมไว้นั่งกลับมาในภาพปฏิบัตินะครับอุจุงกายยังตั้งกายให้ตรงแล้วเอาตรงนี้ก่อนเอาทำตามเอาเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับอุจุงกายยังตั้งกายให้ตรงแล้วถ้าท่านไม่เป็นคนคดในข้องอในกระดูกนะถ้าท่านไม่ทำเป็นคนคดในข้องอกระดูกนะท่านจะเป็นคนตรงนะ
อันอย่างนั้นเราแล้วท่านจะรู้เองว่าท่านคดตรงไหน งออยู่ตรงไหนแล้วก็ต้องคิดไปในตัว คิดไปก็นึกไปทำความรู้สึกไปหัวใจรู้จะอะไรคิดไปที่หัวใจนะก็นึกไปที่หัวใจทำความรู้สึกไปเดี๋ยวเห็นเลยครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะเนี่ยแม่ของแม่อันนี้ไปบอกให้โยมแม่ทำกรรมฐานให้ตัวเองไม่ใช่เห็น แต่ว่าแม่เห็นเลยว่าตัวเองสมองเป็นอะไรอยู่เนี่ยเพราะแม่ทำตามคิดเข้าไปนึกเข้าไปเห็นเลยเป็นอะไรเป็นศาสตร์ใช่ไหมอันนี้คนพูดถ้าจะพูดหรอกพูดแม่นะทำอย่างนั้นนะทำอย่างนั้นนะทำอย่างนั้นนะแม่ก็ไม่ควังอย่างเดียวก็ไม่จำอย่างเดียวก็ทำตามไปนึกไปคิดไปนะปุ๊บเดี๋ยวไปเห็นเลยครับ ไปเห็นเลยว่าสมองเนี่ยมีเส้นโลหิตที่มันไปสอนนะแล้วที่อาจารย์ที่สอนไม่ใช่เห็นยังตะลื้อตื้ออยู่อย่างนี้ เห็นไหมเนี่ยนะการที่เรามาศึกษาธรรมะที่เราอ่านแล้วเรียนแล้วท่องแล้วจำแล้วมาพูดให้คนอื่นฟังแล้วต้องกลับมามองในตัวนะกระดูกก็เรามีกี่ข้อเส้นเอ็นเรามีกี่เส้นกล้ามเนื้อก็เราวัดระบบหัวใจการทำงานของหัวใจการทำงานของปอดการทำงานของม้ามการทำงานของตับการทำงานของใจการทำงานของไส้ใหญ่การทำงานของไส้น้อยไส้ใหญ่ไส้เล็กอาหารใหม่อาหารเก่าในคัมภีร์ในตำราบอกไว้หมดแล้วแต่ว่าเราไม่คิดถึงไม่นึกถึงไม่ทำความรู้สึกถึงไม่รู้ไม่เห็นของจริงในตัวแต่ถ้าเราพอเรายังมีหรือที่เราจะทำให้ร้อนก่อนมีหรือที่เราจะทำให้ปวดหัวเขาหรือทำให้มึนให้ตื้อทึบมีหรือเพราะเรารู้แล้วว่ามันเป็นทุกข์มันไม่ชอบแต่ที่เรายังทำให้เจ็บหัวเขาเจ็บเอวเจ็บหลังเนี่ยเพราะเราไม่รู้ของจริงเราจึงมานั่งทำให้ร้อนก้อนทำให้ปวดหลังทำให้เบื่อทำให้เซ็งทำให้หงุดหงิดทำให้รำคาญแต่ถ้าพอเราประสบพบกับตัวนี้ว่าโอ้เราเนี่ยทำอีกผมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยผมไปนั่งที่ไหนผมไม่ทำให้ตัวเองเซ็งสบายแล้วมานั่งฟังอยู่แล้วก็ทำให้ตัวเองเจ็บปวดแล้วเราต้องเบื่อเซ็งหงุดหงิดมันโง่เปล่าไม่รู้ผมไม่ได้ว่าใครนะผมถามว่าถ้าตัวผมเองว่ามาทำให้เบื่อทำให้เซ็งทำให้หงุดหงิดทำให้รำคาญเนี่ยเราบ้าหรือเปล่ามาทำให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานดังนั้นก็ขอนะนี่คือเป็นการสุปฏิปันโนนะครับ สุปฏิปันโนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทำให้มันโปร่งโล่งเบาพอมันโปร่งโล่งเบาสบายแทนที่เราก็จะนั่งจิตใจของเราก็สงบพอจิตจะมาพอได้ฟังธรรมมันก็จะมองตามพอพูดตาก็เห็นตาพูดหูก็เห็นหูพูดจมูกก็เห็นจมูกพูดลิ้นก็เห็นลิ้นพูดกายก็เห็นกายพูดใจก็เห็นใจพูดสติก็เห็นสติพูดสัมปชัญญะก็เห็นสัมปชัญญะพอพูดทุกข์ก็เห็นทุกข์พอพูดว่าจะเว้นทุกข์เราก็เว้นทุกข์ได้พอพูดว่าดีมันก็เห็นดีพูดว่าดีก็ทำดีได้พูดว่าสงบก็สงบมันปล่อยวางได้นะถ้าอย่างนี้ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าท่านไม่ศึกษาลาเพศหรอกถ้าเห็นอย่างนี้แล้วก็ไม่หงุดหงิดไม่เอะอะไม่โวยวายไม่อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าพอเข้าใจธรรมะมีธรรมะได้ยศได้ตำแหน่งได้พอแล้วเดินพอได้เป็นเจ้าวาด นั่งต้องอยู่หัวเนี่ยนะเวลาไปบางองค์นะบางองค์เป็นอย่างนั้นจริงๆผมเจอมาแล้วนะพอเป็นเจ้าวาดหรือเป็นวิปัสสนาโอ้ยมันอังมาดหายเลยบางองค์เนี่ยพอเป็นเจ้าอาวาสพอได้เป็นผู้นำเป็นผู้เลยเป็นวิปัสสนาจารย์เป็นครูเป็นนักพูดนักเรียนโอ้โหวางตัววางตนเป็นเหมือนกับอะไรนะ
เราไปให้ราบเรียบนะถ้าสำนวนจีนเขาบอกว่าไปแบบไร้กระบวนท่าไปแบบไร้กระบวนท่าก็เหมือนกับที่พระกุฎเจ้าบางองค์สายมู ได้วิชามาสักอย่างเราไปตรงไหนก็เจอแต่ผีเจอแต่คนปล่อยของเกิดของไปนั่นนะเพราะอะไรเพราะไปด้วยวิชาไปด้วยอาคมไปด้วยเหมือนบางคนที่พอมีสมาธิกำหนดแต่มันจะกำหนดจิตนะครับจิตมันจะเป็นพลังเวลาเดินไปไหนไอ้พลังเนี่ยมันไปทำให้พูดผีปีศาจเดือดร้อนแต่ถ้าเราไปแบบไร้กระบวนท่าไปแบบความว่างเปล่าไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะเจอคนดีก็ดีด้วยเจอคนบ้าก็บ้าด้วย เจอพวกที่ยึดถือเราก็ยึดถือกับเขาด้วยเจอพวกที่ปล่อยวางเราก็ปล่อยวางด้วยผมว่าเนี่ยผมก็คิดอยู่นะว่าทำไมหลวงพ่อจำเนียนท่านแขวนอะไรอีลึงตรงหนังทำไมแฝงอยู่นะผมว่าแกไว้ทดสอบอารมณ์พวกปล่อยวางไอ้พวกที่ปล่อยวางไม่ยึดถือนะมันเป็นทุกข์อะไรกับแก บางองค์แฝงประหลัดขิกเต็มเลยนะ แฝงประหลัดขิกเต็มเลยแต่ก็ไม่ได้ยึดถือไม่อะไรแต่องค์ที่ไม่แฝงไม่มีพระเครื่องไม่มีอะไรพระนี่บ้าแล้วมันไปทุกข์อะไรกับที่เขายึดถือตัวเองไม่ยึดถือแล้วจะไปทุกข์กับเขาเนี่ยมันโง่กว่าอีกนะตัวเองไม่ยึดถืออะไรแล้วเนี่ยปล่อยวางเห็นก็สักก็ว่าเห็นแต่ไม่ได้จะให้มาบ้าเหมือนกับตัวเองถ้าเราไม่ยึดถือแล้วไม่ว่าอะไรมันเป็นความงดงามของศาสนามันเป็นความงดงามของโลกมันต้องอย่างเนี้ยจะให้มีพระอรหันต์ทั้งหมดเลยเนี่ยผมว่าไม่ได้หรอกมันต้องมีพระเปรตพระนรกพระสุรกายพระเดรัจฉานพระอะไรที่มันต้องมีอย่างเนี้ยเนี่ยมันเป็นงดงามอ่ะไม่เหมือนกันในที่แต่เนี่ยเดี๋ยวมารบกันเรื่องสีจีวรนะมันแล้วไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะที่มารบกันเรื่องพระจีวรพระเนี่ยมันงดงามมันหลากหลายอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้นพระพุทธเจ้าไม่บัญญัติไว้นะให้มันมีอย่างเดียวหรอกพระพุทธเจ้าต้องบัญญัติว่าใช้สีอย่างเดียวแต่วันนี้มันต้อง6 สีแต่ว่าของเราที่มารบกันไม่ใช่เรื่องสีจีวรแล้วทำไปทำมาก็จะมารบเรื่องโฮมอีกบิดก้าวบิดออก มันต้องไม่ใช่เรื่องเลยนะผมมันต้องดูแล้วคือไม่เห็นว่าความงดงามของพระศาสนาความงดงามพระเราที่มาอยู่ที่นี่กันมันต้องมีดูที่ต้นไทรเนี่ยชื่อว่าต้นไทรเหมือนกันแต่ดูที่มันจะเหมือนกันไม่ทุกต้นมันไม่เหมือนหรอกเม็ดใบมันจะเหมือนกันนะแต่ว่ามันออกกิ่งสาขามันไม่นี่คือความงดงามแล้วถ้าเราทำใจได้อย่างนี้เนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็สบายนะครับแต่ที่พระคุณเจ้านะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องไม่จะไม่มีที่อยู่นะครับ ไปอยู่ที่ไหนที่เขาว่าเคร่งแล้วไปอยู่แล้วตีแต่รูปภายนอกทั้งนั้นไปทั่วประเทศไม่มีที่อยู่ต้องไปอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็อยู่ไม่ได้อีกนะต้องหาเรื่องให้ทำให้ตัวเองวุ่นวายแต่ถ้าคนไหนที่มันอยู่ยอมรับกับธรรมชาติได้หนึ่งมันจะทำให้กายใจเป็นปกติแล้วคุณธรรมมันก็จะเกิดขึ้นมาแล้วเราไปอยู่ที่ไหนปฏิบัติได้ทุกสายนะครับมันจะมาอย่างไงอ่ะโอเคก็ได้นี่มีสายอะไรอีกไม่รู้ผู้หญิงกับผู้ชายประกบมือกันไอ้หมุนอีกโอ้ทุกเรื่องเอาให้มันทุกอย่างนะครับแล้วเราก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้ผมมาตอน
สมัยก่อนที่นี่ก็โด่งดังเหมือนกันท่านสมัยอะไรท่านเดชาไหมเดชาที่ศึกไปแล้วอะบุ้ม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 เอาก็เอาด้วยอ้าวแล้วพอทำแล้วมันหายเข็ดหายเมื่อยอ่ะถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆมือเนี่ยมันตื้อมันทื่อมันทึบนะครับมันตื้อมันทึบมันมึนสมองไม่โปร่งแต่พอเรามันโล่งมันเบามันสบายเลือดลมมันเดินดีแล้วมันทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่บางองค์บางท่านไม่ได้นะครับบางองค์บางท่านไม่ได้สายหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์บางทีต้องต้องเรียบร้อยต้องทำตัวทำตนให้คล้ายแสดงเป็นพระอริยะนะก็เหมือนไอ้คนที่แสดงเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมชื่ออะไรนะพอไปแสดงตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมพอพุทธแสดงธรรมพูดแบบมันเกิดอินขึ้นมาก็บวชมาคิดว่าจะอยู่ได้พออยู่ก็จริงให้ถึกแล้วไอ้ตอนแสดงมันได้แล้วครับพอมาบวชกันจริงๆมันไม่ใช่ง่ายนะครับเราก็เหมือนกันนะไอ้แสดงได้เป็นครั้งเป็นคราวมาแอคชั่นได้นั่งสมาธิสัก15 นาที20 นาทีเรานั่งได้แล้วโยมพูดเรียบร้อยแต่พอเวลาไม่แสดงมันต่างกันแต่ถ้าเราเข้าถึงแล้วมันเป็นปกติของมันเราเข้าถึงแล้วมันเป็นปกติของมันเลยมันจะทำตัวเองอย่างสำรวมระวังควบคุมตัวเองทั้งร่างกายจิตใจไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์อันนี้เป็นจุดใหญ่นะครับจำไว้ด้วยนะครับผมขอถวายไม่ใช่สอนนะครับแต่บอกให้รู้ว่าถ้าเราปฏิบัติมาหลายปีแล้วยังทำกายทำใจให้เป็นทุกข์นั่นแปลว่าเรายังไม่เข้าถึงธรรมเราไม่เข้าใจธรรมะนะถ้าเข้าใจธรรมะแล้วเราจะต้องแก้ไขตัวเองได้แต่ว่านั้นนะขอให้ทำตัวเองอย่าไปทำที่สาธารณะนะครับเดี๋ยวไปนั่งสนามบินไม่ใช่นะครับ แล้วพระเราก็ไม่ใช่ว่ามันจะนั่นมาขนาดพระสารีบุตรยังกระโดดโลดเต้นเลยก็บอกว่าก็วาสนามันละไม่ได้วาสนาของเราที่เคยบางทีเราเคยเป็นอะไรมาแล้วเนี่ยวาสนาของเรามันเป็นอย่างนี้แต่ที่องค์ไหนที่เขาเรียบร้อยนะถึงไม่เป็นพระอรหันต์เขาก็เรียบร้อยคนที่เขาเรียบร้อยเขาก็เรียบร้อยอยู่แล้วนะเขาเรียบร้อยอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงนะครับที่เราศึกษาธรรมะแล้วที่เราปฏิบัติรักษาศีลแล้วก็ดึงให้กลับมาที่ตัวเองทำยังไงให้กายใจปกติทำยังไงให้กายใจเป็นสมาธิทำยังไงให้เกิดกรรมนิโยกวนแก่การงานสองนะทำยังไงให้มันแจ่มแจ้งในตัวมองในตัวนี้ให้มันไม่มืดนะมองในตัวนี้มันไม่มืดเลยครับมันเห็นลูกตากุ๊กกิ๊กหูมันเหมือนกับมันเห็นหมดเลยเนี่ยแต่มันเจ็บอยู่ตรงไหนมันเพราะอะไรที่มันเจ็บหัวเข่าเพราะอะไรที่มันเจ็บก้นเพราะอะไรที่มันแสบมันร้อนเจ็บมันเห็นไปหมดเลยนะครับแล้วมันก็แก้ของมันเองโดยอัตโนมัตินั่นคือเรียกว่าเราเข้าใจธรรมะนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปอ้างคัมภีร์ไม่ต้องอ้างตำราแล้วก็ในคัมภีร์ตำราทั้งหมดในพระไตรปิฎกสอนมาอยู่ที่ในตัวในกายในใจเราทั้งนั้นหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์บางทีอ่านหนังสือไม่ออกนะเป็นพระเก่าพระแก่อ่านหนังสือไม่ออกแต่ท่านแจ่มแจ้งในเรื่องตัวของมันเขาพูดธรรมะได้แต่เรานี่บางทีเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตเป็นผู้รู้เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักสอนนักธรรมสอนบาลีสอนหมดนะแต่ว่าในตัวยังมืดยังมองไม่เห็นเลยก็บอกเนี่ยท่านปฏิบัติมานานแต่ท่านยังไม่เห็นตาตัวเองปฏิบัติมันยังไม่เห็นหูไม่เห็นจมูกไม่เห็นลิ้นไม่กายไม่เห็นกระดูกไม่เห็นแปลว่าเรายังไม่เข้าใจธรรมะคือไม่เข้าใจตัวไม่เข้าใจตัวถ้าเราเข้าใจตัวเมื่อไหร่แล้วเมื่อนั้นเราจะไม่ทำตัวทำตนให้เป็นทุกข์แน่นอนครับมีหรือที่เราจะชอบให้ตัวเองเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานเราไม่ชอบเมื่อเราไม่ชอบแล้วเราก็ไปแก้สาเหตุ
แก้สาเหตุมันนั่นเงี้ยว่าศีลธรรมไม่กลับมามีในตัวในตนตัวเราจะชิบหายจากพระพุทธชิบหายจากพระธรรมชิบหายจากพระสงฆ์ชิบหายจากทรัพย์สมบัติทุกเรื่องทุกราวเลยนะแต่ถ้ากลับมาในตัวในตนแล้วอยู่เย็นเป็นสุขครับอะโหพุทโธน่าอัศจรรย์จริงอะโหธัมโมน่าอัศจรรย์โอ้ยนอนหลับก็ไม่เป็นทุกข์ตื่นนอนไม่หลับก็ไม่เป็นทุกข์ตื่นขึ้นมาก็เป็นทุกข์ไม่ตื่นก็ไม่เป็นทุกข์เราจะอยู่เย็นเป็นสุขจริงๆครับสุขจริงๆนะครับแล้วเราก็จะถ่ายทอดให้คนอื่นได้มันมานั่งพร้อมกันอย่างเงี้ยแต่ผมไม่นั่งไม่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดทนแล้วผมไม่ทำให้ตัวเองเครียดฟังก็ได้เพราะว่าการพูดว่ายากแล้วสู้เป็นนักฟังที่ดีไม่ได้นักฟังที่ดีว่ายากแล้วนะครับการซักซ้ายถามปัญหายากกว่าการซักซ้ายถามปัญหายากกว่าแล้วการตอบปัญหาที่ทำให้ผู้ถามแจ่มแจ้งได้เนี่ยสุดยอดพระพุทธเจ้ามีหมดนะเป็นนักพูดเป็นนักฟังเป็นนักถามนะเป็นนักตอบนะตอบให้ตัวเองนะฟังตัวเองโอ้ยว้ายลุงอก พูดอย่างนี้ไม่เคยหลับนะไม่เคยหลับนะจะพูดอย่างอื่นบางทีมันหลับเนี่ยผมก็จะเน้นไว้เรื่องนี้ด้วยนะก็ขออนุโมทนาบุญกับพวกเราทั้งหลายที่ตั้งใจมาเพลมาเพ่งมาฝึกมาหัดมาปฏิบัติธรรมร่วมรวมกันในค่ำคืนของวันนี้ขอพระนิสงส์ผลแห่งทานอันใดที่ท่านได้เสียสละจาคะทำบุญมาดีแล้วจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงสมบูรณ์ผลผลด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคมีพลานามัยแข็งแรงปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยไกลจากอุปสรรคเครื่องเศร้าหมองจิตใจอันใดที่บังเกิดมีขึ้นมาแล้วก็พลันมาลายหายไปด้วยพลานิสงส์ผลแห่งศีลแถมอย่างงามด้วยหน้าที่สมาธิอันใดที่ท่านตั้งใจบริกรรมภาวนาฟังธรรมด้วยดีจนจิตใจสงบแน่วแน่นิ่งดิ่งลงไปในขณะหนึ่งจิตนั้นขออำนาจจิตจะตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอันเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะหนึ่งจิตนั้นจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะคิดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สำเร็จความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยอำนาจใจตั้งมั่นอันเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะหนึ่งจิตนั้นธรรมะอันใดได้ยินได้ฟังแล้วในค่ำคืนของวันนี้ก็ขอให้เป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจขอให้เกิดดวงปัญญาสว่างไสวขึ้นมาในดวงจิตสามารถพิจารณาตัวเองเห็นตัวเองรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองรู้จักฝึกหัดตัวเองรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พ้นภาวะแห่งความเป็นทุกข์อันเกิดจากธรรมะอันเกิดจากปัญญาที่ได้ยินได้ฟังแล้วในค่ำคืนของวันนี้ถ้าพวกเราทั้งหลายยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์ก็ขอให้สมบูรณ์พูนผลด้วยสมบัติทั้ง3ประการถ้าพวกเราทั้งหลายเบื่อหน่ายคิดที่จะคลายจากความทุกข์ทั้งปวงทั้งมวลนั้นจงสร้างสรรค์เพิ่มพูนศรัทธาศึกษาในพุทธธรรมคำสั่งสอนขององค์พระบรมศาสดาและพระอริยสาวกอริยครูทั้งหลายด้วยการน้อมนำมาขบคิดใคร่ครวญทำความเข้าใจให้รู้จักให้รู้จริงให้รู้แจ้งให้รู้จบให้หมดความกังขาให้หมดความสงสัยแล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยศรัทธาให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยความภาคเพียรให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยสติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยสมาธิให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยปัญญาจนบังเกิดญาณกำจัดอสุภกิเลสเหตุที่เป็นทุกข์ให้หมดไปสิ้นไปเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานโดยที่สุดทุกรูปทุกนามทุกท่านเถิดวันนี้พวกเราทั้งหลายได้ฟังธรรมะจากท่านพระครูพิพัฒน์ธีรพรเจ้าวาดวัดไตรมาสสถิตตำบลโคกกอยอำเภอตะกั่วทุ่งท่าน
รรมะอันใดที่ท่านมอบให้พวกเราทั้งหลายได้ฟังแล้วก็สาธุได้ทั้งความเพลิดเพลินได้ทั้งธรรมะบวกกันอยู่ในนั้นกระผมในนามของคณะพระจันกรรมแล้วก็พระบริวารทั้งหลายก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูพิพัฒน์ธีรพรเวลาโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณครับนิมนต์เจ้าค่ะได้เวลาคงไม่ได้ไปไหนกันเนาะนิมนต์จะได้สำรวจแถวสำรวจอาจารย์กรรมนะครับ อาจารย์กรรมตรงนู้น36ฝั่งนี้ตรงนั้นตั้งแต่พระอาจารย์ธงชัยไปใช่ไหมครับตั้งแต่นี้เนาะ